รัศมีที่สาบสูญกับการเดินทางกลับมาเพื่อต่อลมหายใจคนเคยสงสัยไหมครับว่าของชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งจะมีพลังพอที่จะเปลี่ยนโชคชะตาหรือแม้กระทั่งต่ออายุให้ใครสักคนได้จริงๆหรือเปล่าเรื่องราวของพระพุทธแก้วสารพัดนึกหรือหลวงพ่อดำไม่ได้เริ่มต้นจากองค์พระที่สมบูรณ์ครับแต่มันเริ่มต้นจากเศษเสี้ยวเล็กๆที่เรียกว่าพระเกศหรือรัศมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นลองจินตนาการดูนะครับพระเกศชิ้นนี้หลุดหล่นอยู่ในถ้ำลึกแถวชายแดนพม่าถูกทิ้งไว้เงียบๆนานนับร้อยปีจนกระทั่งมีคนไปพบเข้าและมอบให้ด็อกเตอร์กิ่งแก้วอัครกรเมื่อปีพ.ศ. 2514ด็อกเตอร์กิ่งแก้วเก็บรักษาชิ้นส่วนเล็กๆนี้ไว้นานถึง10 ปีครับ10 ปีที่รอคอยเวลาที่ใช่เพื่อจะสร้างองค์พระสวมกลับคืนไปจนสุดท้ายชิ้นส่วนนี้เดินทางมาถึงมือหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันคำถามคือใครจะเป็นคนสร้างช่างหล่อพระเก่งๆหลายคนสายหน้าเพราะไม่รู้ว่าพระเกศทรงแปลกๆแบบนี้เป็นของพระสมัยไหนกันแน่หลวงพ่อจรัญท่านไม่ได้เดินไปหาช่างที่ไหนครับท่านกลับมาถามใจตัวเองในกรรมฐานแล้วเสียงในความสงบก็บอกท่านว่าอีก3 วันคนแรกที่เดินเข้ามาหานั่นแหละคือคนทำและคนคนนั้นก็คือคุณเทียนชัยผู้พิพัฒน์ครับตลกดีนะครับคุณเทียนชัยไม่ได้เป็นช่างหล่อพระแต่เขาทำเหมืองแร่ดีบุกคนทำแร่กับคนหล่อพระดูยังไงก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยแต่ในโลกของสติและแรงดึงดูดไม่มีคำว่าบังเอิญครับคุณเทียนชัยรับอาสาและพารัศมีชิ้นนี้ไปหาช่างปั้นชั้นครูจนในที่สุดความจริงก็ปรากฏนี่คือพระเชียงแสนทรงเครื่องรุ่นที่กษัตริย์สร้างซึ่งหาดูได้ยากยิ่งในสมัยนี้ครับแต่วันที่พายุเข้าคือบทพิสูจน์ศรัทธาที่แท้จริง12 ตุลาคม 2523พายุดีเพรสชันถล่มภาคกลางฝนตกหนักจนไฟฟ้าดับไปทั่วแต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าบริเวณที่ทำพิธีเททองหล่อหลวงพ่อดำกลับไม่มีฝนตกเลยสักหยดเดียวท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนใจจะขาดแต่พอเททองเสร็จปุ๊บฝนถึงได้เทลงมาอย่างกับฟ้ารั่วแต่เรื่องที่น่าขนลุกที่สุดคือเรื่องของชีวิตคุณเทียนชัยเองครับก่อนวันหล่อพระแค่2 วันคุณเทียนชัยโดนโจรปล้นรถปิกอัพพร้อมแร่ดีบุกมูลค่ามหาศาลหายวับไปในความมืดในความโชคร้ายนั้นหลวงพ่อจรัญกลับมองเห็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าท่านเห็นนิดๆว่าคุณเทียนชัยเดินมาในสภาพคอขาดยมทูตมารอรับตัวแล้วแต่เพราะเขารับปากจะเป็นเจ้าภาพหล่อพระองค์นี้บุญจึงเข้ามาเป็นตาข่ายนิรภัยทันเวลาพอดีหลวงพ่อบอกว่าทำใจดีๆไว้หล่อพระเสร็จจะได้รถคืนถวายพระเสร็จจะได้แร่คืนและมันก็เป็นจริงตามนั้นทุกประการครับรถถูกพบในซอยเปลี่ยวทรัพย์สินอยู่ครบและสุดท้ายก็ได้แร่คืนหลังจากถวายพระเสร็จสิ้นนี่ไม่ใช่แค่การสร้างพระแต่มันคือการซื้อชีวิตด้วยศรัทธาที่บริสุทธิ์ครับแต่เรื่องนี้ก็มีบทเรียนที่เจ็บปวดทิ้งท้ายไว้ด้วยครับช่างหล่อพระที่ชื่อจ่าอำนวยหลังจากจบงานเขาเกิดความโลภแอบหล่อองค์พระเพิ่มเพื่อเอาไปขายต่อเขาผิดสัจจะที่ให้ไว้กับหลวงพ่อดำไม่นานนักมะเร็งร้ายก็ลามไปทั่วอกและเขาก็เสียชีวิตลงไปในเวลาต่อมามันสะท้อนให้เห็นว่าแรงศรัทธาที่ส่งให้คนหนึ่งรอดก็อาจกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาลงโทษอีกคนหนึ่งได้ถ้าหากในใจคนคนนั้นขาดสติและความซื่อสัตย์เรื่องของหลวงพ่อดำสอนเราว่าในวันที่ชีวิตมืด8 ด้านเหมือนคนคอขาดที่มองไม่เห็นทางข้างหน้าการหันกลับมาทำความดีการเสียสละเพื่อส่วนรวมและการมีสติอยู่กับปัจจุบันอาจเป็นรัศมีเพียงชิ้นเดียวที่ช่วยนำทางเรากลับมาสู่ความสว่างอีกครั้งได้สรุปแล้วสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอาจไม่ใช่แค่องค์พระที่ทำจากทองเหลืองแต่คือสติที่ใสสะอาดในใจของเราต่างหากครับพระเครื่องหรือเครื่องเตือนสติอยู่ที่คุณเลือกจะมองครับเคยไหมครับ
เวลาที่ชีวิตต้องแบกรับความรับผิดชอบที่ใหญ่เกินตัวมองไปทางไหนก็ไม่เห็นทางออกทุนรอนก็ไม่มีเหมือนยืนอยู่หน้าตึกเก่าที่เอียงสุดและกำลังจะพังคลืนลงมาทับเราได้ทุกเมื่อคำถามคือในวินาทีที่มืดแปดด้านแบบนั้นเราเลือกที่จะวิ่งหนีดิ้นรนทุรนทุรายหรือหยุดนิ่งเพื่อฟังเสียงอะไรบางอย่างเรื่องราวของโบสถ์เทพนิมิตแห่งวัดอัมพวันเป็นภาพสะท้อนการเผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่กว่าตัวได้อย่างน่าสนใจมากครับหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมเคยต้องแบกความกังวลชิ้นใหญ่นั่นคือภาพพระอุโบสถหลังเก่าที่ผุพังและพร้อมจะถล่มลงมาทุกวินาทีใจหนึ่งท่านก็อยากสร้างใหม่แต่อีกใจก็รู้ดีว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลยิ่งนึกย้อนไปถึงอดีตที่เคยต้องเดินเท้าตากแดดตากฝนรอนแรมเรี่ยไรเงินยาวนานถึง7 ปีกว่าจะสร้างโบสถ์สำเร็จสักหลังความเหนื่อยล้าก็ถาโถมเข้ามากัดกินจิตใจแต่ในความมืดตื้อและเงียบสงัดของความกังวลนั้นเองถ้าเรานิ่งพอเราอาจจะได้ยินเสียงกระซิบสำหรับหลวงพ่อจรัญเสียงนั้นมาในรูปแบบของเทพนิมิตเสียงชายชรากระซิบเตือนในยามดึกสงัดว่าโบสถ์ท่านพังแล้วและเมื่อท่านเดินไปพิสูจน์ในเช้าวันรุ่งขึ้นเชิงชายโบสถ์ก็ลั่นเปรี้ยและสุดพังลงมาต่อหน้าต่อตาจริงๆครับในวินาทีเฉียดฉิวแทนที่จะตื่นตระหนกท่านกลับใช้สติเจรจากับสิ่งเร้นลับนั้นว่าอย่าเพิ่งพังลงมาเลยขอแรงคนมารื้อก่อนและซากโบสถ์นั้นก็หยุดการพังทลายลงชั่วคราวมันแปลกดีนะครับปัญหาบางอย่างในชีวิตพอเรามีสติกล้าเผชิญหน้าและยอมรับมันตรงๆมันกลับหยุดทำร้ายเราชั่วคราวเพื่อเปิดจังหวะให้เราได้เตรียมตัวรับมือเมื่อต้องหาเงินเกือบ1/2 ล้านในยุคที่เงินหายากดังงมเข็มในมหาสมุทรความเครียดย่อมทำงานหนักแต่เสียงกระซิบแห่งนิมิตก็ดังขึ้นปลอบประโลมอีกครั้งไม่ต้องกลุ้มใจไม่ต้องเดือดร้อนญาติพี่น้องที่เขาเคยสร้างไว้จะมารวมกันสร้างเองแล้วความมหัศจรรย์ของแรงดึงดูดแห่งความดีก็ทำงานครับโดยที่หลวงพ่อไม่ต้องออกไปเดินเรี่ยไรให้ช้ำใจเจ้าภาพกฐิน3 รายจาก3 จังหวัดลพบุรีพิจิตรโคราชที่ไม่เคยนัดหมายกันกลับเดินทางมาจองกฐินพร้อมกันในเวลาเดียวกันและยินดีควบรวมเป็นกฐินสามัคคีจนได้เงินก้อนใหญ่มาเป็นทุนรอนตั้งต้นอย่างน่าอัศจรรย์ครับบุญหรือความดีที่เราเคยลงมือทำบางครั้งมันก็ทำงานข้ามกาลเวลาและคอยดึงดูดคนที่มีจริตและศีลเสมอกันให้กลับมาเกื้อกูลกันในเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือที่สุดเสมอมีอีกมุมหนึ่งที่น่าขบขันแต่มันคือความจริงของสังคมเมื่อถึงคราวต้องทำพิธีบวงสรวงเพื่อรื้อโบสถ์ชาวบ้านต่างเสนอเมนูเส้นไหว้ชุดใหญ่ทั้งเหล้าหัวหมูไก่ต้มบายสีคนเรามักคิดว่ายิ่งเราติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยของแพงๆใหญ่โตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งพอใจและอำนวยอวยชัยให้แต่เสียงกระซิบจากเบื้องบนกลับตอบกลับมาอย่างเรียบง่ายและเจ็บแสบว่าไม่ต้องมีเหล้าไม่ต้องมีหัวหมูไม่ต้องทำอะไรให้เดือดร้อนเพราะพวกนั้นจะหาเรื่องกินกันต่างหากความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงไม่เคยมองหาเครื่องเส้นไหว้แพงรากแต่กิเลสของมนุษย์ต่างหากที่มักจะยืมชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบังหน้าเพื่อสนองความอยากของตัวเองแม้แต่พระประธานองค์เก่าที่อยู่ในโบสถ์ตอนที่ถูกอัญเชิญย้ายที่จนเกิดการกระแทกและมีรอยปริแตกรอยรั้นนั้นกลับไม่ได้ทำให้องค์พระด้อยค่าลงเลยแต่มันกลับเผยให้เห็นเนื้อแท้ข้างในที่เป็นหินสีคล้ำคำอันทรงคุณค่าครับเหมือนกับชีวิตคนเราเลยครับบางครั้งความเจ็บปวดความแตกร้าวจากปัญหาก็เพียงเป็นกระบวนการกระเทาะเปลือกนอกเพื่อเผยให้เห็นความแข็งแกร่งและคุณค่าที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเราเองจากซากโบสถ์เก่าที่รอวันถล่มกลายมาเป็นโบสถ์เทพนิมิตที่แข็งแรงและสง่างามทุกอย่างไม่ได้เริ่มต้นจากจำนวนเงินในกระเป๋าแต่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่เรียกว่าความสงบในจิตใจในยามที่เราเจอปัญหาใหญ่ถาโถมจนมองไม่เห็นทางออก
บางทีทางออกอาจจะไม่ได้อยู่ที่การวิ่งวุ่นดิ้นรนหรือกลด่าโชคชะตาแต่อยู่ที่การหยุดพักกลับมาทำใจให้นิ่งมั่นคงในความดีแล้วรอฟังเสียงกระซิบจากปัญญาของตัวเราเองปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักจะเริ่มต้นในจิตใจที่เงียบสนิทที่สุดเสมอปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากการร้องขอแต่มันเกิดจากสติที่เรามีมุมไม่มืดในป่ามะม่วงจากโลกแห่งเหตุผลผมกำลังดุ่มดิ่งลงไปสู่โลกที่ไม่อาจใช้เพียงเหตุผลเป็นมาตรวัดความจริงได้ค่ำคืนนั้นผมได้เรียนรู้วิธีย้อนความทรงจำไปไกลกว่าวัยเด็กไกลกว่าตอนอยู่ในครรภ์กลับไปสู่ชีวิตก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์เสียอีกและยังได้เห็นวิธีการก้าวข้ามเวลาไปดูเหตุการณ์ที่ยังไม่บังเกิดด้วยครับการหยั่งลงอดีตและล้ำหน้าไปอนาคตพูดด้วยเหตุผลมันยากจะเชื่อใช่ไหมล่ะครับตอนนั้นเรานั่งกันอยู่ในพระอุโบสถสร้างใหม่อายุแค่5 ปีสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์ครับผู้ที่ฝึกจิตมาแล้วจะรู้ว่ามีอะไรหลายอย่างที่ตาเรามองไม่เห็นซ่อนอยู่อีกมากพระภิกษุที่นั่งห่างออกไปแค่วาเดียวแต่เสียงของท่านกลับฟังดูเหมือนดังมาจากที่ไกลแสนไกลราวกับบรรยากาศในโบสถ์ได้แยกเราให้อยู่กันคนละภพเลยครับพระประธานองค์ใหญ่ประทับนั่งแสงไฟส่องกระทบสีทองเจิดจ้าแต่รอบๆกลับมืดสลัวและแฝงไว้ด้วยกระแสพลังงานที่เร้นลับและน่าเกรงขามณผืนดินเดียวกันนี้พระอุโบสถเคยถูกสร้างและพังทลายมาแล้วถึง3 ครั้งวัดแห่งนี้คือวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับคำว่าอัมพวันแปลว่าป่ามะม่วงวัดนี้มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชที่น่าทึ่งคือตอนพม่ายกทัพมาตีอยุธยาทำลายวัดวาอารามไปมากมายแต่วัดอัมพวันกลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ครับท่านเจ้าอาวาสคือหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมหรือพระครูภาวนาวิสุทธิท่านเป็นสายปฏิบัติที่ผ่านการฝึกฝนจากเกจิอาจารย์ดังๆมากมายทั้งหลวงพ่อเดิมท่านพ่อลีหลวงพ่อจงและหลวงพ่อสดวัดปักน้ำหลวงพ่อบอกว่าผู้ที่มีกรรมเล็กๆน้อยๆถ้ามาฝึกจิตที่นี่แค่3 ชั่วโมงก็จะเห็นอะไรๆได้ด้วยตัวเองครับครั้งหนึ่งหลวงพ่อสร้างพระเครื่องพุทธเนรมิตโชคผงวิเศษที่ผสมอยู่ในพระล้วนเป็นมวลสารอาถรรพ์ที่หลวงพ่อเดินธุดงค์ไปบุกป่าฝ่าดงรวบรวมมาด้วยตัวเองลองนึกภาพพระธุดงค์จุดเทียนเข้าไปในถ้ำมืดๆที่มีงูจงอางแผ่แม่เบี้ยขู่ฟอสิครับท่านต้องใช้พลังจิตและเมตตาธรรมขั้นสูงเพื่อขอเหล็กไหลจากเจ้าป่าเจ้าเขาเรื่องของมิติอื่นหรือเสียงจากปรโลกที่นี่ก็มีคนเจอหลายรูปแบบครับอย่างตอนที่โบสถ์เก่าจะพังตอนตี 4หลวงพ่อได้ยินเสียงกระซิบจากชายชราว่าโบสถ์พังโบสถ์ท่านพังแล้วอย่าไปไหนนะพอรุ่งเช้าหลวงพ่อชวนพระอีกรูปไปดูโบสถ์ต่อหน้าต่อตาเลยครับเชิงชายโบสถ์ลั่นเปรี้ยและซุดหวบลงมาเหมือนนกปีกหักหลวงพ่อต้องรีบบอกว่าอย่าเพิ่งพังลงมาขอให้มีคนมารื้อก่อนโบสถ์ถึงได้หยุดซุดลงชั่วคราวตอนจะสร้างโบสถ์ใหม่หลวงพ่อกังวลเรื่องทุนรอนแต่เสียงจากมิติอื่นก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเจ้าของเก่าชาติก่อนเขาจะมาสร้างของเขาเองและแล้วในปีนั้นเจ้าภาพกฐิน3 รายจากคนละจังหวัดที่ไม่เคยนัดหมายกันก็มาร่วมกันเป็นกฐินสามัคคีสร้างโบสถ์ได้อย่างง่ายดายและสวยงามครับอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นผมนั่งอยู่ในโบสถ์ลองอธิษฐานขอดูความศักดิ์สิทธิ์ผมท้าในใจว่าถ้ามีจริงขอให้เห็นอะไรสักนิดเถอะครับทันใดนั้นนกสาลิกาตัวหนึ่งบินทลาเข้ามาในโบสถ์วนรอบพระประธานแล้วบินออกไปผมยังคิดว่าบังเอิญเลยท้าต่อขอให้เข้ามาอีกเถอะคราวนี้นกบินเข้ามาเป็นฝูงเลยครับบินโฉบไปมาวนรอบพระประธานพักใหญ่แล้วถึงบินออกไปและตอนจะกลับผมก้าวขาขึ้นรถเกือบจะเหยียบไข่กาแจ้ฟอง 1บนล้านทรายไข่ฟองนั้นยังอุ่นและนิ่มอยู่เลยครับ
แต่กลับไม่เห็นแม่ไก่อยู่แถวนั้นเลยแม้แต่ตัวเดียวสิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือมุมที่ไม่เคยปิดตายในป่ามะม่วงแห่งนี้ที่คอยเปิดให้เราเห็นความเร้นลับของธรรมชาติและพลังแห่งจิตใจครับสัมโมทนียกถาวันกฐินสามัคคี โดยหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม เจริญสุขพี่น้องพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวในวันทอดกฐินของวัดอัมพวันหลังจากที่พระภิกษุและสามเณรทั้ง75รูปได้อยู่จำพรรษาจนครบไตรมาสเรื่องการทอดกฐินในวันนี้อาตมาไม่ได้คิดปุบปับแต่ไตร่ตรองมาถึง3 ปีเต็มๆสาเหตุก็เพราะศาลาการประเรียนหลังเก่าสมัยก่อนมีพระแค่20 กว่ารูปก็ยังพอรองรับญาติโยมมา100 กว่าคนก็ยังพอมีที่นั่งแต่เดี๋ยวนี้พระมี 60-70 รูปต้องลงไปฉันข้าวข้างล่างปะปนกับญาติโยมอาจสงฆ์ไม่พอเสาก็ถูกปลวกกินจนขาดหมดแล้วอาตมาเห็นแล้วก็เศร้าใจครับย้อนกลับไปตอนที่อาตมารักษาการเจ้าอาวาสเมื่อปีพ.ศ. 2499ตอนนั้นวัดอัมพวันยังเป็นป่าดงพงไพรอยู่เลยครับอุโบสถหลังเก่าที่เพิ่งรื้อไปเชื่อไหมครับว่าเป็นฝีมือคนจีนสร้างตั้งแต่สมัยเมงจูหรือสมัยที่คนจีนยังไว้ผมเปียอยู่เลยหลักฐานก็คือศิลาจารึกภาษาจีนมีทั้งเหรียญสตางค์จีน7 ปี๊บเครื่องกังใสเพชรนินจินดาและหยกรูปม้าวังกรอาตมาฝังเก็บไว้ใต้แท่นพระประธานอย่างดีเลยครับเพราะถ้าเอาไว้ข้างนอกคงหายเกลี้ยงแน่ๆประวัติวัดนี้ยาวนานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชมีคนจีนชื่อกิมเหลียงและกิมจือนั่งเรือกำปั่นมาค้าขายพร้อมกับฝรั่งชาวฮอลันดาพวกเขาเลื่อมใสท่านเจ้าอาวาสชื่อพระครูยานสังวรซึ่งเชี่ยวชาญวิปัสสนามากฝรั่งฮอลันดาถึงกับนำพระนาคปรกหินซึ่งมีลักษณะหูยานและคางคนหูตุ้มแบบเขมรมาถวายไว้ในโบสถ์เลยนะครับปัจจุบันอาตมาก็ยังเก็บรักษาไว้ในกุฏิครับมีเรื่องแปลกเกี่ยวกับโบสถ์หลังนี้ด้วยครับคือเวลาพระไปทำวัดต้องคอยเก็บเสื่อเก็บพรมตลอดเพราะน้ำมันซึมขึ้นมาจากพื้นเองได้เป็นคืบเลยครับอาตมาลองชิมดูปรากฏว่ากลิ่นมันเหมือนกับน้ำทิพย์ในบ่อที่วัดไทงังอังหยีนครแต่จิ๋วที่ประเทศจีนเลยครับไม่รู้มันโผล่มาที่นี่ได้ยังไงแปลกจริงๆแล้วก่อนที่โบสถ์จะพังคืนนั้นอาตมาได้ยินเสียงประหลาดกระซิบว่าพรุ่งนี้3:45โบสถ์พังอาตมาเลยออกไปรอดูปรากฏว่าพังลงมาตรงเวลาเป๊ะเลยครับต่อมาเสียงนั้นก็บอกอีกว่าคนเก่าเขาจะมาช่วยกันทำกันเองแล้วก็จริงครับมีนายทหารและญาติโยมที่มีเชื้อสายจีนมาร่วมกันสร้างโบสถ์หลังใหม่จนเสร็จภายในปีเศษโดยที่อาตมาไม่ต้องแจกซองเรียอะไรเลยครับอาตมาเคยประสบอุบัติเหตุรถชนคอหักเมื่ออายุ49ย่าง50 ปีครับหมอบอกว่าอาตมาคือคนเดียวในโลกที่คอหักหมุนคอได้แต่ไม่ตายแถมยังใช้การกำหนดพองหนอยุบหนอหายใจทางสะดือแทนได้ด้วยครับที่อาตมารอดมาได้ก็เพราะอธิษฐานขอมีชีวิตอยู่เพื่อใช้หนี้มนุษย์ในชาตินี้ให้หมดครับไม่อยากไปใช้หนี้ในชาติหน้าแล้วการสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่และหอประชุมก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้หนี้ครับอาตมาไม่ได้สร้างศาลาหรูหรา 14-15 ล้านหรอกนะครับแต่ทำแบบประหยัดที่สุดและดีที่สุดมีมุ้งลวดกันแมลงมีอาจสงยาวพอสำหรับพระ200 รูปและที่สำคัญมีห้องน้ำห้องส้วมถึง25 ห้องครับจำไว้นะครับญาติโยมการสร้างห้องน้ำห้องส้วมมีอานิสงส์สูงมากถ้าอยากให้ลูกหลานปัญญาดีลองให้เขาไปขัดส้วมดูสิครับรับรองปัญญาแล่นปรู๊ดเลยครับคนเราน่ะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากเข้าหรอกครับโรงพยาบาลกับห้องส้วมเนี่ยแต่พอถึงคราวจำเป็นมันคือที่พึ่งที่ช่วยบำบัดทุกข์ได้ดีที่สุดเลยนะครับอาตมาทำวัดนี้ให้เป็นโรงพยาบาลถึง3 แห่งครับมีทั้งโรงพยาบาลใหญ่เลี้ยงคนเป็นพัน
โรงพยาบาลกลางสำหรับประชุมและห้อง ICU หน้ากุฏิอาตมา ใครขับรถเดินทางไกลมาถึงดึกดื่นหิวโซมาเชิญเข้า ICU รับข้าวต้มกาแฟโกโก้ไปแก้หิวก่อนเลยครับเข้าวัดแล้วต้องได้ความสุขความสบายใจกลับไปไม่ใช่มารับแต่ความทุกข์ครับที่อาตมาสร้างศาลาสร้างหอประชุมใหญ่โตก็เพราะอยากจะมาสร้างคนกันครับอาตมากำลังปลุกเสกเป็นการใหญ่นะครับไม่ใช่ปลุกเสกของขลังแต่ปลุกคนให้ตื่นเสกคนให้เป็นงานลูกหลานเดี๋ยวนี้เรียนจบสูงแต่กลับขี้เกียจไม่ยอมช่วยงานพ่อแม่ทิ้งสมบัติทิ้งที่ดินทิ้งกิจการของครอบครัวไปเป็นลูกจ้างคนอื่นน่าเสียดายจริงๆครับอย่าบอกว่ามีปัญหาคนว่างงานเลยครับบอกว่ามีปัญหาคนขี้เกียจมากกว่าดีกว่าครับอาตมาฝากญาติโยมไว้นะครับช่วยกันดูแลลูกหลานให้ดีให้เขารักษาแผ่นดินรักษาทรัพย์สมบัติที่ปู่ย่าตายายหาไว้อาตมาจะสู้ต่อไปจะทำหน้าที่นี้ต่อไปแม้ค่าไฟวัดจะเดือนละ 40,000 กว่าอาตมาก็จะสู้ครับสุดท้ายนี้ขอเชิญญาติโยมรับประทานอาหารที่วัดนะครับใครทานข้าววัดนี้กลับไปร่ำรวยมั่งมีสีสุขแน่นอนข้าวสุกวัดนี้1 เม็ดทานเข้าไปแล้วงอกได้$100เลยนะครับไม่เชื่อลองทานดูสิกลับไปเป็นเศรษฐีกันหลายคนแล้วนะแบตเตอรี่แห่งศรัทธากับใจที่เป็นตัวนำไฟฟ้าทำไมบางคนแขวนพระเครื่องราคาแพงลิบหลิ่วแต่ชีวิตกลับไม่ไปไหนในขณะที่บางคนมีเพียงพระสวมคอองค์เล็กๆธรรมดาแต่ชีวิตกลับแคล้วคลาดและเจริญรุ่งเรืองอย่างน่าอัศจรรย์คำถามที่น่าสนใจคือความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องทำงานอย่างไรกันแน่คำตอบของเรื่องนี้อาจซ่อนอยู่ในคำเปรียบเปรยที่ลึกซึ้งที่สุดของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมแห่งวัดอัมพวันครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากการสร้างพระเครื่ององค์เล็กๆที่ชื่อว่าพระพุทธนฤมิตโชคจุดประสงค์ของหลวงพ่อไม่ได้สร้างมาเพื่อพุทธานิสไม่ได้ทำมาเพื่อตั้งแผงขายหาผลประโยชน์แต่ท่านตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อบรรจุไว้ใต้ฐานพระประธานเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเมื่อจุดเริ่มต้นมาจากเจตนาที่บริสุทธิ์สิ่งที่ตามมาคือความทุ่มเทอย่างถึงที่สุดผงวิเศษทั้ง16อย่างที่นำมาผสมเป็นองค์พระไม่ใช่ของที่เดินไปหาซื้อได้ตามร้านสังฆพันธ์แต่มันแลกมาด้วยการเอาชีวิตเข้าเสี่ยงและการใช้พลังจิตขั้นสูงเพื่อเจรจากับสิ่งเร้นลับลองนึกภาพพระภิกษุรูปหนึ่งจุดเทียนเดินเข้าไปในถ้ำมืดมิดเพียงลำพังเบื้องหน้าคืองูจงอางตัวเขื่องที่แผ่แม่เบี้ยขู่ฟ้อแต่ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเมตตาธรรมท่านสามารถขูดเอาแร่ขี้เหล็กไหลออกมาได้ปลอดภัยหรือการไปทำพิธีขอบริจาคอิฐดอกจันจากค่ายบางระจันและแร่เศรษฐีจากเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และแรงหวงแหนของเจ้าของเดิมทุกมวลสารทุกอนูของพระเครื่องรุ่นนี้จึงเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความเสียสละและความศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกบีบอัดรวมกันไว้เมื่อพลังงานบริสุทธิ์ถูกสร้างขึ้นแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นก็เริ่มทำงานช่างแกะพิมพ์พระที่กรุงเทพจู่ๆก็นอนไม่หลับตลอดคืนลุกขึ้นมาแกะพิมพ์พระปางประธานพรแบบอินเดียจนเสร็จและเมื่อหลวงพ่อจรัญเดินทางไปหาในวันรุ่งขึ้นท่านถึงกับขนลุกเพราะช่างแกะแบบออกมาได้ตรงกับที่ท่านคิดไว้ในใจทุกกระเบียดนิ้วโดยที่ยังไม่ได้เอ่ยปากบอกสักคำความศักดิ์สิทธิ์นี้รุนแรงถึงขั้นว่าเมื่อจะจัดพิธีพุทธาภิเษกมีเสียงจากนิมิตมากระซิบหลวงพ่อว่าพระนี้ดีอยู่ในตัวแล้วไม่ต้องทำพิธีปลุกเสกใหญ่โตอะไรเลยแค่สวดมนต์บริกรรมก็พอถึงขนาดที่โหนหลวงท่านหนึ่งแค่ปลายตามองเห็นพระองค์นี้ที่ยังไม่ได้ปลุกเสก
ก็รีบควักเงิน100 บาทขอทำบุญเพื่อนำพระไปเลี่ยมขึ้นคอทันทีเพราะรู้ว่านี่คือของจริงมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่าใครก็ตามที่ได้พระพุทธนฤมิตโชคไปครอบครองชีวิตคงจะเหมือนถูกรางวัลที่1นอนรอโชคลาภหล่นทับได้เลยแต่หลวงพ่อจรัญได้ทิ้งข้อเตือนใจที่เป็นเหมือนการตบหน้ากิเลสของมนุษย์ให้ตื่นตระหนกครับท่านบอกว่าหม้อแบตเตอรี่ถึงจะอัดกระแสไฟไว้ได้ดีถ้าสิ่งที่จะมารองรับไม่ดีแล้วก็ไม่มีความหมายประโยคนี้ประโยคเดียวอธิบายกลไกของความศักดิ์สิทธิ์ได้ทะลุปรุโปร่งพระเครื่องก็เหมือนหม้อแบตเตอรี่ที่หลวงพ่อได้ชาร์จพลังงานความดีพลังงานความแคล้วคลาดและมวลสารศักดิ์สิทธิ์เอาไว้จนเต็มเปี่ยมแต่ตัวเราต่างหากครับที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเราเอาแบตเตอรี่ชั้นดีไปต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สายไฟขาดพังทลายและเต็มไปด้วยสนิมมันก็ไม่วันสว่างถ้าเราแขวนพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแต่ใจเรายังคิดทุจริตขี้เกียจขี้คร้านคอยแต่จะเอาประโยชน์คนอื่นและยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆพระที่ไหนก็ช่วยเราไม่ได้ครับความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องจึงไม่ได้ทำงานแบบเวทมนต์ที่เสกทุกอย่างให้เป็นไปตามใจนึกแต่มันทำงานแบบพลังงานเสริมในวันที่เราตัดสินใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญที่จะทำความดีและต่อสู้กับปัญหาด้วยความซื่อสัตย์พลังงานจากแบตเตอรี่ก้อนนั้นจะไหลผ่านจิตใจที่เป็นกุศลของเรากลายเป็นเกราะคุ้มภัยและดึงดูดโชคลาภมหาศาลเข้ามาในชีวิตท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของพระพุทธนฤมิตโชคกำลังบอกความจริงที่เรียบง่ายที่สุดกับเราว่าพระที่ดีที่สุดอาจจะถูกแขวนอยู่ที่คอแต่ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเกิดขึ้นที่ใจของเราเองครับพุทธานุภาพแห่งพระพุทธนฤมิตโชคและเสียงกระซิบจากมิติอื่นการเวลาผ่านไปชีวิตคนเราก็ร่วงโรยล่วงลับไปตามวัยมัจจุราชช่างโหดร้ายและไร้ความปราณีเสียจริงนะครับเมื่อหนีความตายไม่พ้นเราจะทำอย่างไรเพื่อตั้งสติไม่โศกเศร้าหรืออาจจะต่ออายุเพื่อให้มีเวลาสั่งเสียและอโหสิกรรมกันก่อนทางเดียวที่มีคือการยึดมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ครับและการยึดมั่นในพระปฏิมากรหรือพระเครื่องที่สร้างด้วยเจตนาบริสุทธิ์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เกิดพลังงานจิตอันสูงส่งคอยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยพานได้อย่างปาฏิหาริย์ครับวันนี้ผมจะพาไปดูเรื่องราวอภินิหารของพระพุทธนฤมิตโชคพระเครื่องที่หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมหรือท่านพระครูภาวนาวิสุทธิแห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีได้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2519 ครับเรื่องแรกความเหนียวคงกระพันครูสมพงษ์โพสีโดนสุนัขกัดเข้าเต็มแต่แปลกมากครับไม่เข้าเลยครับเป็นแค่รอยบุ๋มฟกช้ำดำเขียวเท่านั้นทั้งที่ในตัวมีพระพุทธนฤมิตโชคแค่องค์เดียวครับแต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือเรื่องของรอ.เสถียรครับวันหนึ่งลูกสาววัย3 ขวบโดนหมาของเจ้านายกระโดดกัดแขนเต็มแรงรอ.เสถียรตกใจมากจะตีหมาก็ไม่ได้แต่พอดูแขนลูกปรากฏว่ามีรอยช้ำลึก5 แห่งเลือดไม่ออกเลยสักหยดครับน่าอัศจรรย์ไหมครับตัวพ่อใส่พระไว้ในกระเป๋าเสื้อแต่พุทธานุภาพกลับแผ่ไปคุ้มครองถึงตัวลูกสาวเลยครับเรื่องที่2แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุมีเจ้าของโรงงานคนหนึ่งรถแลนด์โรเวอร์คว่ำพลิกหลายตลบที่ระยองแต่คนในรถ
รอดชีวิตทุกคนครับหรืออย่างคุณสายันผู้จัดการโรงเรียนที่ลพบุรีขับรถชนประสานงากับรถบรรทุกจนรถพลิก3 ทอดรถพังยับเยินแต่ตัวเองกลับไม่เป็นอะไรเลยแกบอกว่าเจอแบบนี้มา2 ครั้งแล้วรอดมาได้เพราะพระพุทธนริมิตโชคล้วนๆครับเรื่องที่ 3ป้องกันพูดผีปีศาจสต.ประจวบต้องไล่ควายไปกินหญ้าในป่าช้าวัดข้างบ้านที่นั่นขึ้นชื่อว่าผีดุมากไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปเลยครับแต่สต.ประจวบแขวนพระเครื่ององค์นี้ไปเดินต้อนควายจนถึงค่ำมืดปรากฏว่าไม่มีผีตัวไหนมาหลอกเลยครับเงียบกริบแต่ที่ผมว่าขลังสุดๆคือเรื่องที่ 4ครับเสียงกระซิบเตือนภัยกลับมาที่รอ.เสถียรอีกครั้งครับคืนหนึ่งวิญญาณของเพื่อนรักที่ตายไปแล้วมาหาก่อนที่วิญญาณจะปรากฏตัวมีเสียงกระซิบสั่งว่าให้เอาพระพุทธนริมิตโชคไปไว้ใต้หมอนประเดี๋ยวเขาจะมาเอกแล้วให้บอกเขาด้วยว่าจะทำบุญไปให้พอวิญญาณมาจริงๆรอ.เสถียรกลัวจนพูดไม่ออกเสียงนั้นก็กระซิบเตือนอีก 3-4 ครั้งว่าพูดกับเขาสิพอพูดจบวิญญาณเพื่อนรักก็หายไปและไม่เคยมาปรากฏตัวให้เห็นอีกเลยครับหรืออย่างเจ้าของโรงสีที่นครสวรรค์จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบเตือนว่าให้ระวังตัวจะมีโจรมาปล้นแต่ไม่เป็นไรนะแกเลยเตรียมตัวตั้งรับอย่างดีครับพอโจรมาบุกปล้นจริงๆก็ยิงต่อสู้กันโจรไม่ได้อะไรไปเลยและคนในบ้านก็ปลอดภัยทุกคนครับพี่น้องครับพระพุทธนริมิตโชคองค์นี้รวบรวมมวลสารอาถรรพ์ถึง16 อย่างครับทั้งแร่ขี้เหล็กไหลอิฐดอกจันจากท่ายบางระจันแร่ขวานฟ้าเข้าตอกพระร่วงล้วนแต่เป็นของหายากและศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้นครับปัจจัยที่ได้จากการให้เช่าบูชาทางวัดก็นำไปตั้งภาวนาวิสุทธิมูลนิธิเพื่อใช้จ่ายในวัดและซ่อมแซมถาวรวัตถุโดยไม่ต้องไปเดินเรี่ยไรชาวบ้านให้เดือดร้อนครับเรื่องทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเรามีศรัทธาประกอบกรรมดีและมีสติพุทธานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเป็นตาข่ายนิรภัยรองรับเราในวันที่เรามืด8 ด้านเสมอครับจดหมายฉบับสุดท้ายกับความตายที่ไม่ได้นัดหมายเคยไหมครับที่เราเฝ้ารอคอยการกลับมาของใครสักคนเราวาดฝันถึงสิ่งที่จะทำร่วมกันวางแผนอนาคตไว้สดิบดีแต่สุดท้ายเขากลับมาเพียงแค่ชื่อและความทรงจำเรื่องราวของร้อยเอกเสถียรและร้อยเอกชาญ2 เพื่อนรักทหารปืนใหญ่เป็นภาพสะท้อนของความหวังและความสูญเสียที่เจ็บปวดแต่ก็งดงามที่สุดเรื่องหนึ่งครับร้อยเอกชาญถูกคัดเลือกให้ไปรบที่เวียดนามในยุคที่สงครามกำลังดูเดือดทั้งคู่ไม่มีโอกาสได้ร่ำล่ากันด้วยซ้ำมีเพียงจดหมายที่ทำหน้าที่เป็นสายใยเชื่อมความผูกพันข้ามประเทศในจดหมายทุกฉบับร้อยเอกชาญไม่เคยบ่นถึงความกลัวตายเขามีแต่ความหวังว่าจะได้กลับมาเรียนหลักสูตรเสนาธิการทหารร่วมกับเพื่อนรักหวังว่าจะได้เติบโตในหน้าที่การงานไปด้วยกันจดหมายฉบับสุดท้ายส่งมาพร้อมกับของขวัญปีใหม่บอกข่าวดีว่าอีกแค่3 เดือนจะได้กลับบ้านแล้วไปรับที่ดอนเมืองด้วยนะมีของฝากมันคือจดหมายแห่งความหวังที่คนรออ่านกำลังเตรียมเขียนตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มแต่สงครามไม่เคยปราณีความฝันของใครครับขณะที่ร้อยเอกเสถียรกำลังรอตอบจดหมายฉบับนั้นข่าวร้ายก็พุ่งชนหัวใจอย่างจังเครื่องบินตกชาญเสียชีวิตแล้วตัวอักษรในจดหมายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาเมื่อไม่กี่วันก่อนกลายเป็นพินัยกรรมความทรงจำในชั่วข้ามคืนสำหรับคนเป็นนี่คือความสูญเสียที่รับมือได้ยากที่สุด
ร้อยเอกเสถียรไปเคารพศพเพื่อนด้วยความเร้าตร้าวเขาไม่เคยฝันเห็นเพื่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวราวกับว่าความตายได้พรากทุกอย่างไปอย่างเด็ดขาดคนทั่วไปเมื่อได้ยินคำว่าสมรภูมิเวียดนามคงนึกถึงความตายและความหวาดกลัวใช่ไหมครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งสูญเสียเพื่อนรักไปในสมรภูมินั้นความหมายของสงครามมันถูกบิดไปอย่างสิ้นเชิงครับเมื่อมีคำสั่งให้ร้อยเอกเสถียรถูกส่งตัวไปรบที่เวียดนามแทนที่เขาจะหวาดกลัวเขากลับรู้สึกดีใจและตื่นเต้นอย่างประหลาดมันไม่ใช่การไปรบเพื่อรนหาที่ตายแต่มันคือโอกาสที่จะได้ก้าวไปเหยียบในดินแดนที่เพื่อนรักของเขาได้ฝากลมหายใจสุดท้ายเอาไว้ความเศร้าถูกเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นความกลัวถูกแทนที่ด้วยความรักและเกียรติยศเรื่องนี้กระตุกให้เราคิดได้ว่าบางครั้งความสูญเสียไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอลงเสมอไปครับแต่มันกลับหล่อหลอมความกล้าหาญที่เราไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีขึ้นมาแทนที่สงครามอาจจะพรากชีวิตเพื่อนไปได้แต่ไม่อาจพรากความกล้าหาญของคนเป็นที่พร้อมจะเดินตามรอยเท้าเพื่อนไปได้เลยในสนามรบความตายอาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวแต่สำหรับร้อยเอกเสถียรการไม่ได้ทำหน้าที่แทนเพื่อนรักนั้นน่ากลัวกว่าความตายครับเมื่อนกเอี้ยงเป็นผู้ไขปริศนาชี้ทางสว่างเคยได้ยินไหมครับว่าสัตว์บางชนิดมีญาณอย่างรู้หรืออาจมีความผูกพันข้ามภพข้ามชาติกับเราเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่านี้ไม่ใช่นิทานก่อนนอนนะครับแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่วัดอัมพาวันจังหวัดสิงห์บุรีเรื่องของปักศิลจำพรรษาที่ไม่เพียงแค่บินมาทำบุญเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นผู้นำสารชี้ทางสว่างให้กับมนุษย์ที่กำลังหมดหวังด้วยครับย้อนกลับไปเป็น10 ปีที่วัดอัมพาวันมีปรากฏการณ์แปลกอยู่อย่างหนึ่งครับทุกๆวันเข้าพรรษาจะมีนกสารพัดชนิดทั้งนกเอี้ยงสาลิกากลิ้งโคลงบินมารวมตัวกันเป็นหมื่นตัวพวกมันไม่ได้มาแค่แวะพักนะครับแต่มันมาจำพรรษาหลวงพ่อจรัญเล่าว่าพวกนกเหล่านี้มาเพื่อเจริญภาวนาและบำเพ็ญกุศลตอนเช้ามืดตี 4พวกนกจะตื่นมาพร้อมกับพระที่กำลังเจริญกุศลภาวนาส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวเหมือนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยแล้วพอออกพรรษาพระรับกฐินเสร็จพวกมันก็จะบินกลับถิ่นฐานของตัวเองเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากกว่า15 ปีหลวงพ่อบอกว่านกพวกนี้มีอายุไม่กี่ปีหรอกครับแต่มันสั่งเสียไว้ลูกหลานว่าถ้าพ่อแม่ตายไปให้มาบำเพ็ญกุศลรักษาศีลที่วัดอัมพาวันนะลองคิดดูสิครับขนาดนกยังมีสัจจะและรู้จักสร้างความดีแล้วมนุษย์เราล่ะครับมัวทำอะไรกันอยู่ความน่าทึ่งยังไม่จบแค่นั้นครับวันหนึ่งป้าตลิบหญิงชราวัย75 ปีจากอยุธยาเดินทางมาหาหลวงพ่อจรัญถึงวัดอัมพาวันแกมาทั้งที่ไม่เคยรู้จักวัดนี้มาก่อนแล้วแกมาได้ยังไงรู้ไหมครับแกบอกว่านกเอี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นคนบอกทางครับป้าตลิบเล่าว่านกเอี้ยงตัวนี้พลัดตกลงมาจากรังตอนฝนตกลูกเขยแกเลยเก็บมาเลี้ยงจนโตและเชื่องมากแถมยังพูดได้ด้วยช่วงนั้นป้าตลิบป่วยหนักเป็นหอบหืดปวดขาลุกไม่ขึ้นยิ่งตอนโรคกำเริบนี่ทรมานจนแทบขาดใจวันหนึ่งแกนอนสมอยู่นกเอี้ยงก็ร้องขอข้าวกินแกก็บอกว่าเอี้ยงเอ้ยแม่แก่ลุกไม่ไหวปวดขาเหลือเกินเชื่อไหมครับนกเอี้ยงสวนกลับมาว่าแม่แก่ไปวัดทิพย์วันจังหวัดศาสตร์สิแม่แก่จะได้หายนะแม่แก่ต้องไปนะป้าตลิบงงเป็นไก่ตาแตกวัดทิพย์วันจังหวัดศาสตร์คือที่ไหนถามใครก็ไม่มีใครรู้จักจนกระทั่งหลานสาวแกไปเข้าค่ายธรรมะกลับมาพอได้ยินเรื่องนี้ก็ร้องอ๋อทันทีไม่ใช่วัดทิพย์วันจังหวัดศาสตร์หรอกแม่ใหญ่แต่มันคือวัดอัมพาวันจังหวัดสิงห์บุรีต่างหากป้าตลิบรีบชวนเพื่อนบ้านเหมารถมาวัดอัมพาวันทันทีพอได้เจอหลวงพ่อจรัญแกก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหลวงพ่อฟังแล้วก็ยิ้มท่านไม่ได้ให้ของขลังหรือทำพิธีปัดเป้าอะไรเลยนะครับ
แต่ท่านให้ยารักษาโรคที่ง่ายแสนง่ายนั่นคือน้ำตะไคร้ชงครับท่านให้เอาตะไคร้หั่นตากแดดคั่วให้เหลืองแล้วชงดื่มต่างน้ำชาพร้อมกับให้ยาลูกกลอนและน้ำมันทาแก้ปวดเมื่อยไปอีกชุดครับหลวงพ่อบอกว่านกเอี้ยงตัวนี้คงมีความผูกพันและอยากตอบแทนบุญคุณที่ป้าตลิบชุบเลี้ยงมามันจึงใช้ยานสัมผัสดลใจให้บอกทางมาหาสิ่งที่จะช่วยรักษาโรคให้ป้าตลิบได้ครับอันที่จริงหลวงพ่อเคยจ้างหมีมาทันมากกว่านกเอี้ยงด้วยซ้ำท่านเคยเล่าว่าเมื่อครั้งออกเดือนธุดงค์ท่านเคยจูงหมีมาฟังเจริญพุทธมนต์ที่วัดด้วยครับพระที่พักอยู่ในวัดเห็นเข้าตกใจวิ่งหนีกันกระเจิงเลยหลวงพ่อบอกว่าหมีที่มาฟังธรรมนี้คือหมีที่รู้จักชั่วดีและมีบุญกุศลเก่าท่านจึงสามารถควบคุมมันได้ครับหลังจากป้าตลิบกลับไปแล้วลูกศิษย์หลวงพ่อก็ตามไปเยี่ยมแกถึงบ้านครับปรากฏว่าป้าตลิบเดินเหินได้คล่องแคล่วอาการหอบหืดหายเป็นปลิดทิ้งเลยลูกศิษย์เลยลองคุยกับนกเอี้ยงว่าวัดอัมพาวันไม่ใช่วัดทิพย์วันสักหน่อยนะเอี้ยงนกเอี้ยงมันเอียงคอมองแล้วพูดปริศนาธรรมกลับมาว่าเอาหูวางกับดินเสียบ้างสิไม่ใช่วัดกระเดียวกระดาววัดเก่าวัดแก่ประโยคนี้นกเอี้ยงอาจจะต้องการสอนมนุษย์เราว่าอย่ามัวแต่ทะนงตัวให้รู้จักถ่อมตนรับฟังเสียงรอบข้างบ้างและให้เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของบุญกุศลที่สั่งสมมายาวนานครับพี่น้องครับเรื่องของนกเอี้ยงวัดอัมพาวันเป็นเครื่องเตือนสติชั้นดีเลยนะครับขนาดสัตว์เดรัจฉานยังรู้คุณค่าของการสร้างกุศลและรู้จักกตัญญูตอบแทนบุญคุณแล้วเราล่ะครับวันนี้เราเริ่มสร้างบุญและฟังเสียงในธรรมชาติรอบตัวเราอย่างตั้งใจแล้วหรือยังเมื่อบุญส่งเสียงเรียกข้ามพรมแดนเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่าเราเกิดมาทำไมท่ามกลางชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายการงานที่มั่นคงเงินทองที่ไหลมาเทมาแต่ลึกๆข้างในกลับรู้สึกว่างเปล่าเรื่องราวของแม่ชีซูงออดีตสาวแบงค์ชาวสิงคโปร์เป็นภาพสะท้อนของการตามหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจมนุษย์ได้อย่างงดงามมากครับสิงคโปร์ประเทศที่เต็มไปด้วยความเจริญทางวัตถุผู้คนแข่งขันกันด้วยความเร็วและตัวเลขซูงอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมนั้นเธอทำงานธนาคารมีชีวิตที่คนรุ่นใหม่หลายคนใฝ่ฝันแต่เชื่อไหมครับตั้งแต่อายุแค่9 ขวบเด็กผู้หญิงคนนี้กลับชอบขังตัวเองอยู่ในห้องนั่งสมาธิและเฝ้าถามตัวเองเสมอว่าฉันคือใครแล้วฉันเกิดมาเพื่ออะไรสำหรับชีวิตนี้คำถามนี้มันฝังรากลึกครับเธอพยายามหาคำตอบด้วยการฝึกสมาธิเองตอนอายุ20แต่เมื่อไม่มีครูชี้ทางมันก็เหมือนคนคลำทางในความมืดจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้พบพระอาจารย์และเรียนรู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องแสงสว่างทางใจเริ่มปรากฏในขณะเดียวกันความมืดมนวุ่นวายของโลกทางวัตถุก็ชัดเจนขึ้นจนเธอรู้สึกสลดใจแล้ววันหนึ่งเสียงกระซิบที่ไม่มีตัวตนก็ดังขึ้นในใจเธอครับเสียงนั้นย้ำเตือนว่าให้ไปบวชชีที่ประเทศไทยมันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังพอจะสั่นคลอนหน้าที่การงานในธนาคารที่มั่นคงเธอตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเพื่อมาบวชแต่คำถามคือกว้างใหญ่ขนาดนี้จะไปบวชที่วัดไหนดีในคืนที่กำลังสับสนนั่นเองอาม่าหรือคุณย่าของเธอที่ตายจากโลกนี้ไปนานถึง10 ปีแล้วกลับมาเข้าฝันครับอาม่าไม่ได้มาหลอกหลอนครับแต่ท่านมาชี้ทางท่านบอกให้ซูงอไปบวชที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีที่พี่ชายของเธอเคยมาบวชและสิ่งสำคัญที่สุดที่อาม่าขอร้องก็คือเมื่อหลานสร้างกุศลแล้วขอให้อุทิศบุญนั้นให้ย่าด้วยพอซูงอเดินทางมาถึงวัดอัมพวัน
ได้พบหลวงพ่อจรัญและได้บวชสมความตั้งใจความปีติที่แท้จริงก็บังเกิดขึ้นครับและผลแห่งบุญนั้นมันทำงานรวดเร็วและเห็นผลทันตาปลายเดือนกรกฎาคมขณะที่แม่ชีซูง้อนอนพักและกำหนดสติไปด้วยอาม่าที่ล่วงลับไปแล้วปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในห้องพักที่วัดอัมพวันแต่คราวนี้ใบหน้าของอาม่าอิ่มเอิบสว่างไสวท่านพาเพื่อนวิญญาณหญิงชรามาด้วยคนหนึ่งแล้วชี้มือบุ้ยใบ้มาทางแม่ชีซูง้อด้วยความภาคภูมิใจครับราวกับจะอวดเพื่อนว่าดูสินี่แหละหลานสาวของฉันที่กำลังสร้างบุญใหญ่ให้ฉันอาม่ายิ้มอย่างมีความสุขแล้วเดินออกจากห้องปิดประตูให้อย่างเงียบเชียบเรื่องของแม่ชีซูง้อกระตุกให้เราคิดได้ว่าระยะทางจากสิงคโปร์ถึงสิงห์บุรีอาจจะไกลนับพันกิโลเมตรระยะห่างระหว่างคนเป็นกับคนตายอาจจะถูกกั้นด้วยมิติของภพภูมิแต่คลื่นพลังงานแห่งบุญไม่มีพรมแดนครับมันสามารถเดินทางข้ามประเทศข้ามเวลาและข้ามความตายได้เสมอสิ่งที่เราตามหามาทั้งชีวิตอาจไม่ได้ซ่อนอยู่ในสมุดบัญชีธนาคารตัวเลขทางธุรกิจหรือตึกระฟ้าที่ไหนครับแต่มันซ่อนอยู่ในความเงียบในวินาทีที่เรากล้าพับเก็บความวุ่นวายแล้วหันกลับมามองข้างในใจของตัวเองครับเพราะบางครั้งเสียงที่ดังที่สุดที่จะเปลี่ยนชีวิตเราคือเสียงที่เราไม่ได้ยินด้วยหูครับสัญญาแลกชีวิตกับข้ออ้างที่แพงที่สุดเคยได้ยินไหมครับว่าคำพูดคือสัญญาและถ้าผิดสัจจะราคาที่ต้องจ่ายอาจหมายถึงชีวิตเรื่องของนายกรูทรัพย์ทองลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อจรัญทิตธัมโมเป็นอีกหนึ่งตำนานที่สอนเรื่องกฎแห่งกรรมและการรักษาสัจจะได้อย่างเจ็บปวดและลึกซึ้งที่สุดครับย้อนกลับไปตอนนายกรูอายุ24 ปีเขาไปซื้อของที่อ่างทองด้วยเรือสินค้าขากลับตอนตี 1เรือชนโขดหินล่มลงกลางแม่น้ำนายกรูนอนหลับอยู่ใต้ผ้าใบผืนใหญ่น้ำทะลักเข้ามาคนตายไปหลายศพในเสี้ยววินาทีที่กำลังจะขาดใจตายเขาตะโกนก้องในใจว่าถ้าข้าพเจ้ารอดตายข้าพเจ้าขอบวชเหมือนปาฏิหาริย์ครับเขาหลุดลอยขึ้นมาจากใต้ผ้าใบรอดตายมาได้อย่างบุดหวิดแต่พอกลับถึงบ้านท่ามกลางภาระครอบครัวและการทำมาหากินเขากลับลืมเลือนคำสัญญาที่ให้ไว้ในวินาทีเฉียดตายไปเสียสนิทไม่ยอมบวชตามที่ปากลั่นวาจาไว้เวลาผ่านไป24 ปีนายกรูอายุ48ลูกสาวคนที่อยู่ในท้องภรรยาตอนที่เรือล่มโตเป็นสาวและกำลังจะแต่งงานแล้วสัญญาณมรณะก็ส่งเสียงเตือนนายกรูฝันร้าย3 คืนติดกันคืนแรกฝันว่ามีนายนิรบาลแต่งชุดแดง4 คนจะมาเอาตัวไปคืนที่2ฝันซ้ำอีกพวกเขาบอกว่าหมดเวลาแล้วมีบัญชีสั่งมาต้องเอาตัวไปให้ได้แต่คืนที่3นี่สิครับพวกเขาเปิดสมุดบัญชีแล้วถามนายกรูว่าจำได้ไหมตอนอายุ24ที่เรือล่มเจ้าพูดว่าจะบวชทำไมถึงไม่บวชนี่คือการเสียสัจจะและเจ้านายสั่งให้เอาตัวเจ้าไปในฝันนายกรูร้องไห้กราบกรานขอชีวิตนายนิรบาลคนหนึ่งสงสารเลยยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้ว่าเอาละภายใน2 ปีนี้เจ้าต้องบวชถ้าบวชจะได้ไม่เอาตัวไปแต่ถ้าไม่บวชจะต้องรถคว่ำคอหักตายนายกรูตื่นมาด้วยความหวาดกลัวรีบมาเล่าให้หลวงพ่อจรัญฟังหลวงพ่อเตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วทั้งบาตรจีวรอุปชาแค่นายกรูเดินเข้าโบสถ์ชีวิตก็จะรอดแต่เชื่อไหมครับ
กิเลสและข้ออ้างของมนุษย์นี่มันน่ากลัวจริงๆนายครูอ้างว่าเข้าพรรษาแล้วบวชยากอ้างว่ามีหนี้สินอ้างว่าลูกเพิ่งเรียนจบอ้างว่าครอบครัวจะว่าเอาสารพัดข้ออ้างที่จะไม่ทำตามสัญญาแล้ว7 วันก่อนจะครบกำหนด2 ปีแห่งการต่อเวลาวันที่9 สิงหาคม 2515ตรงกับวันครบรอบ1 ปีที่ลูกสาวแต่งงานนายครูรับจ้างขับรถไปงานแต่งงานที่ต่างจังหวัดระหว่างทางมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับปาดหน้ากระทันหันนายครูเบรกเต็มแรงแล้วชะโงหัวออกไปเตือนคนข้างหลังวินาทีนั้นรถเสียหลักพลิกคว่ำทับคอของนายครูจนหักหมุนได้รอบเสียชีวิตคาที่หลวงพ่อจรัญอธิบายว่านี่ไม่ใช่เจ้าพ่อหักคอหรือผีสางเทวดามาลงโทษหรอกครับแต่มันคือกฎแห่งกรรมที่เกิดจากการเสียสัจจะอย่างรุนแรงเมื่อเราลั่นวาจาในยามวิกฤตพลังจิตของเราจะผูกปมกรรมนั้นไว้แน่นที่สุดและเมื่อเรารอดมาได้แต่กลับตระบัดสัตว์พลังงานนั้นก็จะย้อนกลับมาทำลายเราในรูปแบบที่รุนแรงที่สุดเช่นกันถ้านายครูยอมโกนหัวบวชเขาก็ไม่ต้องไปจับพวงมาลัยไม่ต้องไปขับรถและอุบัติเหตุนั้นก็คงไม่เกิดขึ้นสัญญาณแห่งมรณะมีอยู่จริงทางออกก็มีให้เห็นแต่สุดท้ายข้ออ้างก็ปิดตายประตูรอดบานนั้นไปอย่างน่าเสียดายพี่น้องครับก่อนจะเอ่ยปากบนบานหรือให้สัญญาอะไรกับใครหรือแม้แต่กับตัวเองต้องถามตัวเองให้แน่ใจก่อนนะครับว่าถ้าถึงเวลาที่ต้องจ่ายคืนเรามีข้ออ้างเตรียมไว้หรือเปล่าบันทึกของเพื่อนเมื่อความตายส่งสัญญาณเตือนคนเราทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายด้วยกันทั้งนั้นอันนี้ทุกคนรู้ดีครับแต่ถ้ามีใครมาบอกว่าเรารู้วันตายของตัวเองได้จะเชื่อไหมครับแล้วถ้ารู้จริงๆจะกลัวหรือจะใช้เวลาที่เหลือเพื่อเตรียมตัววันนี้ผมขอนำบันทึกของครูหนุนทำนองซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนายครูทรัพย์ทองมาเล่าสู่กันฟังครับเรื่องนี้จะขยายความให้เราเห็นวินาทีแห่งความลังเลและน้ำตาของผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายได้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับครูหนุนเล่าว่านายครูเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่สนิทกันมากเป็นคนอารมณ์ดีปากหวานใจบุญสุนทานมีงานบุญที่ไหนนายครูเอารถไปช่วยรับส่งฟรีตลอดเป็นที่รักของทุกคนในท้องถิ่นแต่แล้วในวันที่9 เมษายน 2517รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของนายครูก็หายไปอย่างสิ้นเชิงนายครูเดินมาหาครูหนุนด้วยหน้าตาหมองคล้ำแล้วเล่าว่าเมื่อคืนผมฝันเห็นตับของตัวเองดำและเน่าแล้วผมก็ตายพอตื่นขึ้นมาผมรู้สึกปวดตับตรงนั้นจริงๆความฝันนั้นทำให้นายครูนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อ24 ปีก่อนตอนที่เขาอายุ24และเรือสินค้าล่มตอนตะเกียบตะกายหนีตายเขาได้ลั่นวาจาว่าถ้ารอดชีวิตแล้วจะบวชให้3 เดือนแต่จนถึงวันนี้อายุ48 ปีผ่านมา24 ปีเต็มเขาก็ยังไม่ได้ทำตามสัญญานั้นเลยครับครูหนุนฟังแล้วก็เตือนสติว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาคงมาเตือนแล้วล่ะเพื่อนบวชเถอะแต่กิเลสและพันธะทางโลกมันช่างหนักหนาเหลือเกินครับนายครูอิดออดสารพัดจะหาข้ออ้างบวชไม่ได้หรอกแม่ก็แก่ลูกก็กำลังเรียนรถก็ผ่อนอยู่ตั้ง2 คันแถมเดือนสิงหานี้ลูกสาวก็จะแต่งงานอีกใครจะช่วยรับแขกคืนต่อมานายครูก็นอนไม่หลับนั่งสูบบุหรี่เครียดทั้งคืนเอายาทาถูตรงตับที่ปวดอยู่ตลอดเวลาและที่น่าเศร้าคือแกกำชับครูหนุนเด็ดขาดว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่กับเมียแกเด็ดขาดเพ
ราะความกลัวและไม่อยากให้ครอบครัวไม่สบายใจแท้ๆเลยครับ ครูหนุนเห็นท่าไม่ดีเลยลากตัวนายครูไปหาหลวงพ่อจรัญที่วัดอัมพวันตอนทุ่มครึ่งพอไปถึงนายครูพูดอะไรไม่ออกเลยครับเอาแต่นั่งร้องไห้โฮดื่มน้ำชาผสมยาลมตลอดเวลาสภาพดูน่าเวทนามากครูหนุนต้องเป็นคนเล่าเรื่องความฝันทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังแทนหลวงพ่อจรัญนิ่งฟังอยู่นานแล้วก็ฟันธงเลยครับว่าครูควรจะบวชหลวงพ่อพยายามเกลี่ยมกล่อมบอกจะช่วยเป็นเจ้าภาพให้ไตรจีวรด้วยเพื่อนๆก็เยอะแยะบวชแค่3 เดือนงานแต่งลูกก็มีคนช่วยแน่นอนคุยกันจนถึง5 ทุ่มในที่สุดนายครูก็ใจอ่อนตกลงรับปากว่าหลังลูกสาวแต่งงานเดือน10จะบวชแน่นอนแต่พี่น้องครับอนิจจังวตะสังขาราความไม่เที่ยงมันน่ากลัวจริงๆวันที่9 สิงหาคม 2517งานแต่งลูกสาวผ่านพ้นไปด้วยดีแต่นายครูกลับเงียบหายและลืมสัญญาที่ให้กับหลวงพ่อไปสนิทครับไม่ยอมมาบวชตามที่พูดไว้และแล้วเวลาผ่านไปครบ1 ปีพอดีเป๊ะเลยครับวันที่9 สิงหาคม 2518นายครูขับรถพลิกคว่ำถูกรถทับตายคาที่มโนรมชัยนาทลองดูตัวเลขแห่งความบังเอิญที่น่าขนลุกนะครับ9 เมษายน 2517เล่าเรื่องความฝันเตือนตาย9 สิงหาคม 2517งานแต่งลูกสาวและสัญญาวันจะบวช9 สิงหาคม 2518ขับรถพลิกคว่ำตายตอนเรือล่มอายุ24ต่อชีวิตมาอีก24ตายตอนอายุ48ความลับเรื่องความฝันนี้เพิ่งจะถูกเปิดเผยให้แม่กับภรรยาของนายครูได้ฟังก็ตอนที่แกตายไปแล้วครับแม่และภรรยาของแกร้องไห้คร่ำครวญว่าถ้ารู้เรื่องตั้งแต่แรกก็จะบังคับให้บวชเสียแล้วพี่น้องครับเรื่องของนายครูจากมุมมองของเพื่อนสนิททำให้เราเห็นชัดเลยว่าเมื่อเผชิญหน้ากับความตายต่อให้ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดแต่ถ้าใจไม่เด็ดขาดและยอมแพ้ให้กับข้ออ้างทางโลกเราก็ไม่อาจหนีพ้นกฎแห่งกรรมและสัจจะวาจาของตัวเราเองไปได้เลยครับพระยวนแก้กรรมบททดสอบจากเจ้ากรรมนายเวรเคยได้ยินคำนี้ไหมครับทำบุญ100,000 ครั้งก็ล้างบาปที่เคยทำไว้ไม่ได้กรรมเก่าที่เราเคยสร้างไว้ยังไงก็ต้องชดใช้ครับบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปน้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้หรอกครับแต่วิปัสสนากรรมฐานช่วยแก้กรรมหรือบรรเทากรรมได้อย่างไรเรื่องราวของพระบัวเหียวพระยวนอดีตมือสังหารสัตว์จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับย้อนกลับไปเมื่อกว่า10 ปีก่อนนายบัวเหียวเป็นชาวยวนมีอาชีพรับจ้างฆ่าวัวฆ่าควายและฆ่าหมูวันละ 4-5 ตัวที่ภาคอีสานจนวันหนึ่งเหมือนบุญกุศลเก่าเริ่มทำงานเขาเดินกลับที่พักแล้วไปเจอพระธุดงค์ปักกลดอยู่จู่ๆก็เกิดความเลื่อมใสเข้าไปกราบไหว้พระธุดงค์ได้ฟังอาชีพของเขาก็สงสารจึงเทศนาชี้บาปบุญคุณโทษให้ฟังคืนนั้นบัวเหียวกลับไปนอนไม่หลับรุ่งเช้าเขาตัดสินใจลาออกจากการเป็นมือสังหารแล้วหันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาพัสบวชเป็นพระภิกษุครับพระบัวเหียวเดินธุดงค์ไปทั่วฝึกสมาธิแบบใช้คำบริกรรมพุทโธแต่ปัญหาคือพอนั่งสมาธิจนจิตนิ่งภาพวัวควายหมูที่เคยฆ่ากลับโผล่ขึ้นมาหลอกหลอนจนจิตใจเศร้าหมองท่านฝึกมา10 กว่าปีก็ยังสลัดภาพเหล่านั้นทิ้งไม่ได้หรือพูดง่ายๆคือยังแก้กรรมไม่ได้ครับจนกระทั่งวันหนึ่งเกิดนิมิตขึ้นในสมาธินิมิตนั้นบอกว่าถ้าอยากแก้กรรม
ให้เดินทางไปที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีในวันที่ 16 นี้จะมีการอบรมนักศึกษารูปร่างสมภารเป็นแบบนี้รีบไปด่วนพระบัวเหียวไม่เคยรู้จักวัดอัมพวันไม่เคยรู้จักหลวงพ่อจรัญแต่ท่านก็ตัดสินใจเดินเท้าจากภาคอีสานมุ่งหน้าสู่สิงห์บุรีทันทีพอมาถึงท่านได้พบหลวงพ่อจรัญและขอรับกรรมฐานหลวงพ่อจรัญสอนให้ใช้สติปัฏฐาน4คือนอกจากท่องพุทโธแล้วต้องเอาสติเข้าไปจับด้วยและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการชดใช้กรรมที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดพอเข้าคืนที่2ของการปฏิบัติอาการเริ่มออกครับพระบัวเหียวร้องเสียงหลงเหมือนบัวเหมือนควายเหมือนหมูที่ถูกเชือดท่านกระโดดเอาหัวพุ่งชนเสากุฏิชนต้นสัตบัญจนหัวแตกเลือดอาบจากนั้นก็นอนขดตัวงอเหมือนหมูถูกมัดร้องอีดอีดเลือดไหลออกทางตาทางหูทางปากอาเจียนและถ่ายอุจจาระเป็นเลือดนักศึกษาที่มาอบรมเห็นเข้าก็ตกใจกลัวกันหมดหมอมาตรวจก็บอกว่าร่างกายปกติหัวใจปกติไม่ได้เป็นโรคอะไรนี่แหละครับคือเจ้ากรรมนายเวรกำลังมาทวงหนี้หลวงพ่อจรัญเข้าไปดูแล้วสั่งเด็ดขาดว่าบัวเหียวตั้งสติกำหนดเวทนาปวดหนอปวดหนอกำหนดเข้าไปให้ถึงที่สุดพระบัวเหียวกัดฟันทนสู้ใช้สติกำหนดความเจ็บปวดอย่างเอาเป็นเอาตายพอวันที่3วันที่4ปาฏิหาริย์ก็เกิดครับพระบัวเหียวลุกขึ้นนั่งได้แผลที่คอหายไปเลือดหยุดไหลและที่สำคัญท่านสามารถเข้าผลสมาบัติได้สำเร็จพระบัวเหียวเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาท่านนั่งสมาธิแต่ไม่เคยกำหนดเวทนาหรือความเจ็บปวดเลยพอปวดท่านก็แค่ขยับหนีแต่คราวนี้เมื่อใช้สติเผชิญหน้ากับความปวดท่านถึงได้รู้ซึ้งถึงความทรมานของสัตว์ที่ท่านเคยฆ่าการยอมรับความเจ็บปวดด้วยสติสัมปชัญญะนี่แหละครับคือการรับใช้กรรมและแก้กรรมอย่างแท้จริงพี่น้องครับเรื่องนี้สอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติธรรมเลยนะครับอย่าหนีเวทนาความเจ็บปวดปวดหลังปวดขาปวดร้าวไปทั้งตัวเวลานั่งสมาธินั่นแหละครับคือกรรมที่กำลังแสดงตัวถ้าเราหนีความเจ็บปวดเราก็หนีเวรกรรมไม่พ้นแต่ถ้าเรากัดฟันทนใช้สติกำหนดรู้ว่าปวดหนอปวดหนออย่างตรงไปตรงมาเมื่อจิตตั้งมั่นถึงขีดสุดเราจะชดใช้หนี้กรรมนั้นได้อย่างหมดจดครับวิปัสสนาแก้กรรมได้ไม่ใช่ด้วยการเสกคาถาหรือรดน้ำมนต์แต่แก้ได้ด้วยการเผชิญหน้ากับความทุกข์ด้วยสติที่ตั้งมั่นครับคำให้การของพยานปากเอกในคืนที่พระยวนล้างกรรมยังจำเรื่องพระบัวเหี่ยวพระยวนอดีตมือสังหารสัตว์ที่ผมเพิ่งเล่าไปได้ไหมครับวันนี้ผมมีบันทึกคำให้การจากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นจริงๆมาเล่าให้ฟังครับเรื่องนี้ถูกถ่ายทอดโดยคุณออนเพชรเอี่ยมอดีตนักศึกษาที่เคยเป็นวัยรุ่นขี้สงสัยและไม่เคยศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก่อนเลยครับย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2516 วัดอัมพวันได้เปิดค่ายอบรมพัฒนาจิตใจมีนักศึกษาวัยรุ่นนับร้อยคนแห่กันมาเข้าค่ายด้วยความคึกขนองส่งเสียงดังเฮฮาตามประสาวัยรุ่นโดยไม่ได้เกรงใจสถานที่เลยครับแต่แปลกมากหลวงพ่อจรัญไม่ดุไม่ด่าไม่ตะคอกเลยสักคำท่านใช้ความเมตตาและรอยยิ้มคอยตักเตือนด้วยวาจาไพเราะปนอารมณ์ขันจนเอาชนะใจวัยรุ่นเฟี้ยวๆพวกนี้ได้ครับคุณออนในตอนนั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพระเรื่องเจ้าเลยครับเธอคิดว่าพระก็คงเอาแต่สวดบาลีเรียรายเงินแต่พอมาเจอหลวงพ่อจรัญท่านสอนด้วยภาษาไทยที่เข้าใจง่ายแถมยังท้าให้พิสูจน์ด้วยตัวเองครับ
เมื่อคนขี้สงสัยเจอคำท้าเธอเลยลองทำตามอย่างเคร่งครัดดูสักตั้งครับหลวงพ่อบอกว่าเวลานั่งสมาธิขาชาอย่าขยับให้กำหนดในใจว่าชาหนอชาหนอเธอทำตามแล้วอาการชาก็หายไปจริงๆแต่ที่วัยรุ่นอย่างเธอถูกใจที่สุดไม่ใช่เรื่องการเห็นผีสางเทวดาที่ไหนหรอกนะครับแต่คือการเอาชนะการตื่นสายครับหลวงพ่อสอนว่าถ้านั่งสมาธิแล้วกำหนดจิตก่อนนอนอยากตื่นเวลาไหนก็จะตื่นได้เป๊ะๆโดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุกคุณออนลองทำดูปรากฏว่าตลอด7 วันเธอเป็นคนเดียวในห้องที่ตื่นตรงเวลาเป๊ะทุกเช้านอนก็น้อยแต่กลับไม่เคลียร์ไม่ฝันร้ายศรัทธาที่เคยติดลบเริ่มพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยครับแล้วคืนที่น่าสะพรึงกลัวก็มาถึงคืนนั้นนักศึกษาถูกจัดให้นั่งสมาธิในเต็นท์มืดๆใต้เงาไม้บรรยากาศวังเวงจนมองอะไรแทบไม่เห็นบนยกพื้นชั่วคราวมีพระรูปหนึ่งผิวคล้ำหน้าตาเหมือนคนจีนนั่งอยู่ข้างๆหลวงพ่อจรัญพระรูปนั้นก็คือพระบัวเหี่ยวครับคุณอ่อนเล่าว่าจู่ๆพระบัวเหี่ยวก็เริ่มพูดถึงเรื่องราวของตัวเองพูดถึงบาปกรรมที่เคยรับจ้างฆ่าวัวฆ่าควายท่านพูดรัวและเร็วอาการดูเหนื่อยหอบเหมือนคนควบคุมตัวเองไม่ได้ซึ่งสอดคล้องกับอาการที่เจ้ากรรมนายเวรกำลังบีบคั้นอย่างที่เราทราบกันจากตอนที่แล้วครับสถานการณ์เริ่มตึงเครียดหลวงพ่อจรัญมีสีหน้าเคร่งขรึมท่านต้องสั่งให้พระบัวเหียวหยุดพูดแต่พระบัวเหียวก็พยายามจะพูดต่อจนหลวงพ่อต้องใช้วิธีเด็ดขาดยึดไมโครโฟนมาถือไว้เองสักพักพระบัวเหียวถึงสงบสติอารมณ์ลงได้หลังจบค่ายคุณออนกลับบ้านด้วยความรู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นจากความฝันครับเธอเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่พอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนที่บ้านฟังกลับไม่มีใครเชื่อแถมยังโดนคัดค้านหาว่าทำสมาธิแล้วเสียเวลาทำงานบ้านเสียเวลานอนสุดท้ายเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาก็ฝ่อลงครับเธอเลิกปฏิบัติธรรมไปดื้อๆเลยครับเวลาผ่านไปเกือบ10 ปีชีวิตที่วุ่นวายดึงให้เธอกลับมาที่วัดอัมพวันอีกครั้งแต่คราวนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมครับสนิมในใจมันเกาะกินหนาเกินไปเธอพยายามนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมใหม่แต่มันยากเย็นแสนเข็ญไม่ได้ผลเหมือนตอนวัยรุ่นต้องใช้ความเพียรพยายามมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวแต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ในที่สุดเธอก็เจาะทะลุกำแพงแห่งความกังขาได้สำเร็จครับเธอกล้ายืนยันด้วยชีวิตเลยครับว่าสติปัฏฐาน 4คือหนทางเดียวที่จะดับทุกข์เราได้ครับพี่น้องครับเรื่องของคุณออนสอนเราได้อย่างดีเลยว่าธรรมะของพระพุทธองค์ทนต่อการพิสูจน์เสมอครับไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นขี้สงสัยหรือคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยครับขอแค่ลงมือทำอย่างจริงจังผลลัพธ์มันจะประจักษ์ขึ้นที่ใจของคุณเองครับและที่สำคัญถ้าวันนี้คุณค้นพบทางสว่างของชีวิตแล้วอย่าปล่อยให้เสียงคนรอบข้างหรือข้ออ้างเรื่องความวุ่นวายมาพรากเวลาในการดูจิตดูใจของคุณไปนะครับเพราะถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้การกลับมาเริ่มต้นใหม่มันอาจจะยากกว่าเดิมเป็น100 เท่าครับกรรมยังไม่สิ้นวิญญาณเร่ร่อนของยายจำรัดความตายบางครั้งก็มาเยือนอย่างกระทันหันแบบไม่ให้เราได้ตั้งตัวแต่สิ่งที่น่าเศร้ากว่าความตายคือวิญญาณที่ต้องตายโหงตายทั้งที่ยังมีกังวลยังมีความหิวโหยและยังหมดโอกาสที่จะสร้างบุญต่อเหมือนอย่างวิญญาณของยายจำรัดครับยายจำรัดเป็นอุบาสิกาที่คนวัดคูอำเภอพรหมบุรีรักใคร่แกเข้าวัดทำบุญถือศีลอย่างสม่ำเสมอมาเป็นปีๆแต่วันหนึ่งขณะที่แกกำลังยืนป้อนขนมหลานอยู่บนชานบ้านจู่ๆแกก็ล้มพับลงไปเอามือกุมชายโครงเลือดไหลทะลักออกมาไม่หยุดญาติพี่น้องรีบพาส่งโรงพยาบาลแต่แกทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจตายกลางทางหมอชันสูตรศพพบว่าแกถูกยิงด้วยปืน11 มม.แต่ที่น่าแปลกคือไม่มีใครเห็นมือปืนไม่มีใครได้ยินเสียงปืนชัดๆบริเวณนั้นมีคนบอกว่าได้ยินเสียงปังมาจากอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาแต่แม่น้ำกว้างเป็น100 เมตรปืนพก11 มม.จะยิงข้ามมาไกลขนาดนั้นได้ยังไงแถมชานบ้านยังมีไม้ระแนงตีกั้นถี่ยิบกระสุนมันลอดช่องระแนงมาเจาะร่างยายจำรัด
ได้อย่างจำเพาะเจาะจงขนาดนั้นได้ยังไงคดีนี้กลายเป็นปริศนาตำรวจจับใครไม่ได้ญาติก็ทำได้แค่เผาศพไปตามประเพณีครับแต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่หน้าเมนครับชาวบ้านวัดคูเริ่มเจอดีวันหนึ่งพวกอุบาสกอุบาสิกากลับจากจำศีลตอนโพลเพลทุกคนเห็นเต็มสองตาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินนำหน้าอยู่พอเพ่งดูชัดๆนั่นมันจำรัดนี่นาเผาไปแล้วทำไมยังมาเดินลอยนวลอยู่ได้คนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางวิญญาณงานนี้ต้องเชื่อกันหมดหัวใจเลยครับไม่นานหลังจากนั้นวิญญาณยายจำรัดก็แผลงฤทธิ์อีกครั้งคราวนี้เข้าไปสิงในร่างของนางบุญชูศรีซึ่งเป็นพานโรงอยู่หลังวัดอัมพวันครับอาการของนางชูศรีผิดแปลกไปหมดในตาขวางไม่มองหน้าใครเอาแต่นั่งพึมพำแกเอามือลูบคลำที่ชายโครงตลอดเวลาพอมีคนถามว่าลูบทำไมแกก็ตวาดกลับมาด้วยเสียงแข็งๆว่ามันเจ็บกูมาเยี่ยมอีชูมันเป็นน้องสาวกูญาติถามว่ามาทำไมนางชูศรีในร่างที่ถูกสิงก็ตอบหน้าเวทนามากครับแกบอกว่ามาขอหมากมันกินไปขอกับคนอื่นเขาก็ไม่ให้กินพอถามว่าใครยิงแกบอกว่ากูรู้แต่ไม่บอกเราทำมาอย่างไรก็ใช้กรรมไปที่น่าสลดใจที่สุดคือเมื่อญาติไล่ให้กลับไปแกก็พูดประโยคที่ทำให้สะเทือนใจคนฟังว่ากูยังอยู่ที่ไหนไม่ได้จะเข้าไปปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงพ่อที่วัดอัมพวันเจ้าที่เขาก็ไม่ให้เข้าสุดท้ายพ่อของนางชูศรีต้องเอาคาถาเป่าไล่สามหนานางชูศรีถึงดิ้นพล่านและสลบไปพอตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้เลยครับพี่น้องครับหลวงพ่อจรัญอธิบายปรากฏการณ์นี้ไว้ว่าวิญญาณของยายจำรัดมาทาบกับจิตของนางชูศรีทำให้แสดงอาการและความรู้สึกของยายจำรัดตอนที่ยังมีชีวิตอยู่มันสะท้อนให้เห็นว่ากรรมยังไม่สิ้นวิญญาณที่หิวโหยยังอยากทำบุญยังอยากปฏิบัติกรรมฐานแต่พอไม่มีร่างกายมนุษย์แล้วจะเข้าไปวัดเจ้าที่เขาก็กันเอาไว้ไม่ให้เข้านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องรีบสร้างบุญปฏิบัติกรรมฐานตั้งแต่ตอนที่เรายังมีร่างกายนี้มีลมหายใจนี้เพราะถ้าตายไปแล้วเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยากจะทำบุญแค่ไหนก็ทำไม่ได้แล้วนะครับคำขอสุดท้ายของลุงยุ้ยกับบัญชียมโลกที่ไม่มีใครหนีพ้นโลกนี้มีเรื่องอัศจรรย์มากมายที่เราอธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้นะครับบางเรื่องมันลึกลับซับซ้อนเกินกว่าสติปัญญาของปุถุชนจะเข้าใจแต่พระพุทธศาสนาสอนให้เราใช้สติปัญญาพิจารณาหาเหตุผลให้แน่ใจเสียก่อนไม่ให้หลงเชื่ออย่างงมงายและวันนี้ผมมีเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้เมื่อปีพ.ศ. 2510 เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับความตายและการรู้วันตายล่วงหน้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับลุงยุ้ยชายชราธรรมดาแห่งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับลุงยุ้ยแกเป็นชาวบ้านที่ชอบเข้าวัดทำบุญคุ้นเคยกับหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโมเป็นอย่างดีแต่แล้วคืนหนึ่งลุงยุ้ยแกฝันประหลาดฝันที่เหมือนจริงจนหน้าขนลุกครับในฝันแกเห็นชายร่างใหญ่ผิวดำแดง4 คนเดินตรงเข้ามาหาแล้วฉุดกระชากตัวแกไปผู้ชายพวกนั้นบอกว่านายสั่งมาเอาตัวไปเพราะหมดเวลาบนโลกมนุษย์แล้วลุงยุ้ยตกใจแทบสิ้นสติแกพยายามอ้อนวอนขอเวลาเพื่อกลับไปสั่งเสียลูกเมียแต่พวกยมทูตก็ไม่ยอมฟังลากตัวแกไปพบผู้เป็นหัวหน้าในปรโลกเมื่อไปถึงลุงยุ้ยกราบกรานอ้อนวอนอีกครั้งหัวหน้ายมทูตจึงสั่งให้เปิดบัญชีตรวจดูความดีปรากฏว่าลุงยุ้ยเคยเข้าวัดทำบุญทำทานพอสมควรหัวหน้าจึงเมตตาต่ออายุให้แกอีก3 เดือนแต่ก่อนจะกลับมาลุงยุ้ยดันหูดีแอบได้ยินยมทูตรายงานคิวความตายของคนต่อไปว่าอีก40 วันจะเป็นคิวของนายชั้นบ้านหัวป่าและอีก30 วันถัดไปเป็นคิวของนายปลั่งบ้านบางขามพอลุงยุ้ยสะดุ้งตื่นแกเหงื่อแตกพลักรีบปลุกเมียมาเล่าความฝันให้ฟังแต่แทนที่เมียจะตกใจกลับหัวเราะเยาะห
หาว่าแกกินอิ่มนอนหลับฝันเฟื่องเป็นตุเป็นตะลุงยุ้ยก็เลยเงียบไปไม่กล้าเล่าให้ใครฟังอีกกลัวคนหาว่าบ้าแต่เวลาผ่านไปลุงยุ้ยลองไปสืบดูปรากฏว่ามีคนชื่อนายชั้นและนายปลั่งอยู่จริงๆและที่น่าขนลุกที่สุดคือทั้งสองคนทยอยตายลงตามกำหนดเวลาที่ได้ยินมาเป๊ะๆครับคราวนี้ลุงยุ้ยไม่ต้องสงสัยแล้วครับความฝันนั้นคือความจริงและเวลาของแกกำลังจะหมดลงแล้วความกลัวตายมันทรงพลังมากนะครับลุงยุ้ยตรอมใจกินไม่ได้นอนไม่หลับจนป่วยหนักทรุดลงอย่างรวดเร็วแกขอให้เมียไปนิมนต์หลวงพ่อจรัญมาพบให้ได้เพราะอยากฟังธรรมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายเมื่อหลวงพ่อจรัญมาถึงท่านได้ให้สติลุงยุ้ยว่าความตายคือเรื่องธรรมดาไม่มีใครหนีพ้นการเสียใจเสียดายชีวิตไม่เกิดประโยชน์จงทำใจให้สงบปล่อยวางทุกอย่างถ้าจิตสะอาดบริสุทธิ์อย่างน้อยก็พ้นจากอบายภูมิเชื่อไหมครับพอลุงยุ้ยได้ฟังธรรมแกกลับมีกำลังใจฮึดสู้ลุกขึ้นมากินข้าวได้เหมือนคนปกติเมียลูกดีใจคิดว่าแกจะรอดแต่ลุงยุ้ยกลับบอกหลวงพ่อว่าก่อนตายผมมีเรื่องจะฝากหลวงพ่อช่วยนำไปเล่าเป็นธรรมทานแล้วลุงยุ้ยก็เล่าเรื่องความฝันทั้งหมดให้ฟังหลวงพ่อจรัญรับปากว่าจะนำเรื่องนี้ไปเผยแพร่เพื่อเป็นกุศลแก่คนทั่วไปหลังจากหลวงพ่อลากลับอาการของลุงยุ้ยก็ทรุดหนักลงหมดสติและสิ้นลมหายใจอย่างสงบในคืนนั้นเองครับซึ่งเป็นคืนที่ครบกำหนด3 เดือนพอดิบพอดีครับเรื่องของลุงยุ้ยสอนเราได้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับว่าความตายไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัวถ้าเราได้เตรียมเสบียงคือบุญกุศลไว้พร้อมแล้วการยอมรับความตายด้วยสติและแปลเปลี่ยนความกลัวเป็นธรรมทานถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตครับวันนี้เราอาจจะยังไม่รู้วันตายของตัวเองเหมือนลุงยุ้ยแต่เราเลือกได้นะครับว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความประมาทหรือจะรีบสะสมความดีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวันเดินทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้พุทธานุภาพแห่งสัจจะบารมีเหนือกว่าพระเครื่องใดๆเคยได้ยินไหมครับว่ามีสัจจะจริงเดินจงกรมอยู่โจรขโมยควายยังทำอะไรไม่ได้เลยประโยคนี้ไม่ได้พูดเล่นๆนะครับแต่หลวงพ่อจรัญทิตธัมโมเล่าว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อหลาย10 ปีก่อนเรื่องของตากับยายคู่หนึ่งที่เดินจงกรมอยู่บนชานเรือนตอนเดือนหงายแกตั้งสัจจะไว้เลยว่าถ้าไม่ครบ1 ชั่วโมงจะไม่ยอมเลิกเดินเด็ดขาดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเดินจนลืมโลกไปเลยครับคืนนั้นโจร4 คนบุกมาลักควายถึงใต้ถุนบ้านแบ่งหน้าที่กันดิบดีคนหนึ่งดูต้นทางคนหนึ่งเฝ้าตายายคนหนึ่งตัดคอกต้อนควายออกไปตอนนั้นหมา10 ตัวในบ้านหลับเป็นตายหมดครับไม่รู้โดนมนต์สะกดหรือเพราะโจรมาตรงกับยามดาวหมาหลับพอดีควาย3 ตัวถูกต้อนออกนอกบ้านไปแล้วแต่ไอ้โจรคนที่รับหน้าที่เฝ้าตายายนี่สิครับมันยืนงงเป็นไก่ตาแตกมันเห็นตากับยายเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอทื่อๆช้าๆท่ามกลางแสงจันทร์มันนึกว่าผีเรือนออกมาหลอกมันถอยหลังกรูดด้วยความกลัวถอยไปถอยมาไปเหยียบเอาหมาที่กำลังหลับอยู่เข้าให้คราวนี้แหละครับหมาตื่นเห่ากันทั้งบ้านโจรตกใจหนีเตลิดควายก็แตกฝูงวิ่งกลับคอกหมดนี่แหละครับอานิสงส์ของการมีสัจจะและการเดินจงกรมไม่ต้องจ้างยามไม่ต้องมีปืนธรรมะคุ้มครองให้ข้าวของไม่หายไปได้จริงๆหรืออย่างเรื่องของตาแปะกับยายซิมคู่หนึ่งบ้านนี้รวยเครื่องลายครามมากทั้งคู่ตั้งสัจจะนั่งสมาธิพองหนอยุบหนอถ้านาฬิกาปลุกไม่ดังจะไม่ยอมลืมตาเด็ดขาด
คืนนั้นลูกสาวมาเยี่ยมกำลังนั่งแทะไก่ย่างอยู่จู่ๆโจรขับปิกอัพมาบุกปล้นกราดยิงปืน M16 เข้าใส่ปั้งปั้งแฉะแฉะปืน M16 ยิงไม่ออกครับกระสุนฉลับด่งไปหมดโจรเข้ามาค้นตัวตาแปะหาว่าห้อยพระอะไรทำไมยิงไม่เข้าแต่ที่คอตาแปะไม่มีพระเครื่องเลยสักองค์นี่แหละครับโจรเลยขนเครื่องลายครามขึ้นรถหนีไปตาแปะกับยายซิมก็ยังนั่งนิ่งกำหนดสติว่าอยากได้เอาไปหนอพองหนอยุบหนอไม่นานครับรถตำรวจสายตรวจสวนทางมาพอดีจับโจรได้ยกแก๊งตามมาคืนของถึงบ้านตาแปะถึงยอมลืมตาเพราะนาฬิกาดังพอดีโจรถามว่าตาแปะห้อยพระอะไรตาแปะตอบหน้าตาเฉยว่าอะห้อยพระพองหนอยุบหนอปืนลื้อเลยยิงอะไม่ออกอ้อลืมเล่าไปครับตอนตำรวจเข้ามาค้นบ้านได้ยินเสียงคนร้องเรียกให้ช่วยอยู่ใต้เตียงไม้ชิงชันสูงแค่คืบเดียวครับพอช่วยงัดเตียงออกมาปรากฏว่าเป็นลูกสาวตาแปะที่ตกใจตอนเสียงปืนมุดเข้าไปซ่อนตัวทั้งที่สะโพกใหญ่เบ้อเริ่มเลยแถมไก่ย่างยังคาปากอยู่เลยครับมุดเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้หลวงพ่อจรัญย้ำเสมอครับว่าปืนยิงไม่ออกก็เพราะสัจจะความจริงต่อให้คุณแขวนพระเครื่องหนักเป็นกิโลโลเต็มคอแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่มีสัจจะไม่รักษาศีลโกงกินเบียดเบียนคนอื่นปืนมันก็ยิงทะลุพระเครื่องตายมานักต่อนักแล้วครับหลวงพ่อเล่าถึงทหารคนหนึ่งที่ชายแดนเขาค้อรอดตายจากดงกระสุน M16 มาได้คนเดียวในหน่วยทหารคนนี้เป็นอิสลามครับเขาห้อยตะกรุดที่ทำจากชายผ้านุ่งของแม่ถักเป็นเชือกคล้องคอแต่เคล็ดลับความขลังไม่ได้อยู่ที่ชายผ้าอย่างเดียวครับแต่อยู่ที่สัจจะ3ข้อที่เขาถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด 1. เหล้าไม่แตะแม้แต่หยดเดียว 2. การพนันไม่เล่น 3. ผู้หญิงไม่เที่ยวแค่รักษาศีลและมีสัจจะแค่นี้แม้จะอยู่ต่างศาสนาพระพุทธองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองให้รอดตายได้ครับเห็นไหมครับพี่น้องความขลังความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่วัตถุมงคลราคาแพงแต่อยู่ที่ใจที่มีสัจจะและการกระทำที่อยู่ในศีลในธรรมของเราเองครับอานิสงส์แห่งพุทธคุณเหนือกว่าเคราะห์กรรมและการดูหมอเคยเป็นไหมครับเวลาชีวิตเจอทางตันสิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงคือไปหาหมอดูพอหมอบอกว่าเคราะห์ร้ายต้องสะเดาะเคราะห์เสียเงินเสียทองตั้งมากมายแต่สุดท้ายปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้วันนี้ผมมีตำราแก้เคราะห์ของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมมาฝากครับเป็นตำราที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทแต่รับประกันผลลัพธ์ว่าเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆหลวงพ่อจรัญเล่าถึงเศรษฐีนีชาวคริสต์คนหนึ่งครับแกมีลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนส่งไปเรียนปริญญาถึงอเมริกาแต่ลูกชายกลับทำตัวเหลวแหลกไม่เรียนหนังสือซื้อรถเก๋งพาเพื่อนไปเที่ยวเตร่พลาญเงินแม่ไปหลายล้านแกเครียดจนเป็นโรคประสาทไปหาหมอดูเสียเงินสะเดาะเคราะห์ไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลจนวันหนึ่งมีคนพาแกมาแวะที่วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญมองหน้าแกก็รู้เลยว่าลูกชายคนนี้เรียนจบแน่แถมจะจบถึงปริญญาเอกด้วยแต่ทำไมตอนนี้ไม่จบนั่นก็เพราะกรรมมันบังตาอยู่ครับหลวงพ่อเลยบอกวิธีแก้เคราะห์ให้เศรษฐีนีชาวคริสต์คนนี้ฟังโยมไปสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาแล้วสวดบทพุทธคุณอิติปิโสให้เกินอายุตัวเองไป1 จบนะเศรษฐีนีรีบปฏิเสธทันทีฉันเป็นคริสต์สวดไม่ได้หรอกฉันไม่นับถือพระแต่หลวงพ่อก็มีอุบายครับท่านบอกว่าสวดอยู่บนที่นอนนั่นแหละท่องตามกระดาษนี่ไปใช้ก้านไม้ขีดนับรอบเอาก็ได้สวดเสร็จแล้วห้ามด่าห้ามแช่งลูกเด็ดขาดแต่ให้แผ่เมตตาขอให้ลูกตั้งใจเรียนให้สำเร็จเศรษฐีนีลองทำตามอยู่3 เดือนผลลัพธ์แรกที่เห็นคือ
โรคประสาทหายขาดกินได้นอนหลับจิตใจสงบขึ้นและหลังจากสวดมนต์แผ่เมตตาให้ลูกอยู่6 เดือนจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับลูกชายขับรถพาเพื่อนไปเที่ยวแล้วชนเสาไฟฟ้าพังยับเยินเพื่อนคนอื่นกระเด็นออกจากรถรอดตายหมดแต่ลูกชายกลับถูกพวงมาลัยอัดก๊อปปี้คาพวงมาลัยอาการโคม่าหมอที่อเมริกาบอกว่าไม่รอดแน่แต่บุญกุศลที่แม่สวดมนต์แผ่ไปให้มันทำงานในนาทีเป็นนาทีนี้แหละครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นลูกชายฟื้นขึ้นมาวินาทีที่เขาลืมตาร่างกายปวดร้าวทรมานเจียนตายความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเด็กเสเพคนนี้คืออะไรรู้ไหมครับแม่หนูคิดถึงแม่คนเรานี่แปลกนะครับตอนมีเงินฟุ้งเฟ้อมักจะลืมพ่อลืมแม่แต่พอเจอทุกข์เจียนตายถึงจะนึกถึงความรักของแม่ได้หลังจากรอดตายลูกชายกลับใจเป็นคนใหม่ตั้งใจเรียนจนจบปริญญาโทและต่อปริญญาเอกกลับมาเมืองไทยก็มากราบหลวงพ่อจรัญและกลายเป็นคนชอบนั่งวิปัสสนากรรมฐานไปเลยครับไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐีนีชาวคริสต์นะครับหลวงพ่อจรัญยังเล่าถึงจ่าทหารคนหนึ่งที่ศูนย์ปืนใหญ่ครับจ่าคนนี้อยากสอบเลื่อนยศเป็นนายทหารไปจ่ายเงินใต้โต๊ะ 20,000 บาทเขายังไม่ให้ผ่านเลยครับเครียดจนจะถอดใจหลวงพ่อเลยสั่งให้2 ผัวเมียกลับไปสวดมนต์พุทธคุณเกินอายุ1 จบสวดให้หนักสวดแทนกันได้ยิ่งดีเชื่อไหมครับจ่าคนนี้เลิกเล่นไพ่เมียก็เลิกวงไพ่หันมาสวดมนต์กันอย่างเอาเป็นเอาตายผลสรุปคือสอบติดนายร้อยฉลุยแถมตอนนี้ได้เลื่อนยศเป็นพันตรีและร่ำรวยมีเงินทองให้คนอื่นกู้ด้วยซ้ำหลวงพ่อจรัญอธิบายว่าการสวดพุทธคุณไม่ใช่คาถาเวทมนต์ที่ทำให้ขลังแต่มันคือการสร้างสติครับพอเราสวดมนต์จิตเราจะสงบพอจิตสงบสติก็จะมาพอสติมาปัญญาก็จะเกิดพอมีปัญญาจะทำข้อสอบจะแก้ปัญหาชีวิตหรือจะจัดการธุรกิจมันก็ทะลุปรุโปร่งไปหมดครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเคราะห์ร้ายชีวิตติดขัดทำอะไรก็ไม่ขึ้นลองวางคำทำนายของหมอดูลงแล้วหยิบบทสวดมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาขึ้นมาสวดดูสิครับสวดพุทธคุณอิติปิโสให้เกินอายุตัวเองไป1 จบสวดด้วยความตั้งใจสวดด้วยสติแล้วรอดูความเปลี่ยนแปลงของชีวิตด้วยตัวคุณเองได้เลยครับอานิสงส์ของการแผ่เมตตาเมื่อปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหนูและแมวเคยโมโหใครจนอยากจะฆ่าให้ตายไหมครับแล้วเคยคิดไหมว่าแค่ความโกรธที่เราเปล่งออกไปมันสามารถสร้างศัตรูได้แม้กระทั่งกับสัตว์เดรัจฉานวันนี้ผมมีเรื่องราวปาฏิหาริย์แห่งเมตตาธรรมจากหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมมาฝากครับเป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนตลกแต่แฝงข้อคิดเรื่องกฎแห่งกรรมได้อย่างลึกซึ้งทีเดียวเรื่องแรกลูกประคำกับหนูสมัยที่หลวงพ่อจรัญเดินธุดงค์ท่านมีลูกประคำสายหนึ่งที่ท่านรักมากถักทอมาด้วยความผูกพันแต่อยู่มาวันหนึ่งกุฏิของท่านเต็มไปด้วยหนูครับพวกมันรื้อค้นกัดพรมกัดหมอนจนกระจุยกระจายหลวงพ่อเหลืออดหลุดปากสะบดออกมาด้วยความโมโหว่าไอ้พวกหนูไม่มีดีเดี๋ยวคืนนี้จะให้เด็กเอากรงมาดักฆ่าให้หมดเลยคืนนั้นเองครับเกิดเรื่องใหญ่หลวงพ่อตื่นมาพบว่าลูกประคำสุดที่รักถูกหนูกัดจนแหลกแล้วยังคาบเอาไปทิ้งลงร่องฟ้าใต้พื้นกุฏิหายไป 8-9 เม็ดจะงัดพื้นก็ไม่ได้เพราะตะปูตีตอกไว้แน่นหนาจะล้วงก็รูเล็กนิดเดียวทำยังไงดีล่ะครับท
ถ้าเป็นคนอื่นคงโมโหบ้านแตกแต่หลวงพ่อจรัญท่านเลือกวิธีที่คนทั่วไปนึกไม่ถึงครับท่านจุดธูปเทียนนั่งสมาธิเดินจงกรมแล้วแผ่เมตตาขออโหสิกรรมกับหนูพ่อหนูเอ๋ยเมื่อวานเราพูดด้วยความโมโหขอโทษด้วยนะจงอโหสิกรรมให้เราเถิดพรุ่งนี้เราจะเอากล้วยมาให้กินอย่ากัดของสงฆ์ให้เป็นบาปเลยนะพ่อหนูเชื่อไหมครับรุ่งเช้าเกิดปาฏิหาริย์ที่แม้แต่หมอตำรวจก็ต้องอึ้งลูกประคำที่ตกไปใต้ฟ้าถูกหนูคาบเอามาคืนวางไว้ที่นอนจนครบทุกเม็ดนี่แหละครับอานุภาพของการอโหสิกรรมและการแผ่เมตตาที่เปลี่ยนความแค้นให้กลายเป็นปาฏิหาริย์ได้เลยทีเดียวมาดูอีกเรื่องครับยายผิงกับแมวยายผิงเป็นหญิงชราที่ลูกหลานไม่เลี้ยงดูหลวงพ่อจรัญก็เลยให้มาช่วยงานรับใช้ที่กุฏิยายผิงแกเป็นคนปากจัดเลือกที่รักมักที่ชังใครแต่งตัวดีแกชงกาแฟให้ใครแต่งตัวปอนๆแกหันก้นให้เลยครับแล้วแกก็เกลียดแมวมากแมวเข้ามาใกล้เมื่อไหร่แกทั้งเตะทั้งเอาตาลปัดฟาดแล้วก็ด่าเช็ดแต่แมวมันฉลาดกว่าที่คิดครับพอโดนยายผิงเตะและด่ามันเลยแก้แค้นด้วยการขี้รถพรมที่กุฏิเท่านั้นไม่พอครับมันยังไปชวนเพื่อนแมวบ้านอื่นมาช่วยกันขี้ให้ยายผิงตามเช็ดจนหัวหมุนแถมบางวันยังไปพาหมามาช่วยขี้อีกต่างหากเรียกได้ว่ายกขบวนกันมาล้างแค้นให้ยายผิงเลยครับหลวงพ่อจรัญเห็นเข้าก็เลยเรียกยายผิงมาเตือนสติครับยายผิงโยมไปด่าแมวมันยิ่งขี้เห็นไหมแถมพาเพื่อนมาขี้อีกโยมลองนั่งกรรมฐานแล้วพูดกับมันเพราะๆดูสิยายผิงแกยอมจำนนครับลองพูดกับแมวดีๆแผ่เมตตาให้แม่แมวเอ๋ยอย่าขี้เลยนะฉันกวาดลำบากไปขี้ที่อื่นเถอะฉันจะไม่ด่าไม่ตีแกแล้วได้ผลชะงัดครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแมวไม่เคยมาขี้ที่กุฏิอีกเลยเรื่องแมวหมานี่มันสะท้อนถึงราศีและเมตตาธรรมในใจคนได้เลยนะครับหลวงพ่อเล่าว่ามีบ้านหนึ่งมาขอแมววัดไปเลี้ยงเพราะลือกันว่าแมววัดนี้ชอบออกลูกกรอกตาเพชรให้โชคให้ลาภแต่พอเอาไปเลี้ยงบ้านนี้กลับตีแมวด่าลูกด่าหลานตั้งแต่ตี 4ไม่มีศีลธรรมเลยครับผลคือแมวมันท้องก็จริงครับแต่มันหนีไปออกลูกกรอกให้ร้านค้าฝั่งตรงข้ามที่เขาสวดมนต์ไหว้พระทุกวันร้านฝั่งตรงข้ามรวยเอาส่วนบ้านที่เลี้ยงแมวไม่ได้อะไรแถมยังเอาแมวมาคืนวัดอีกต่างหากเห็นไหมครับการกระทำที่ขาดเมตตาไม่ว่าจะเป็นการเตะแมวตีหมาหรือพูดจาสามหาวมันคือการลดทอนราศีและสิริมงคลในตัวเองครับในทางตรงกันข้ามถ้าจิตใจเรามีเมตตามีสัจจะมีศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นนกเป็นหมาเป็นแมวหรือแม้แต่คนก็อยากจะเข้ามาหามาให้โชคให้ลาภครับวันนี้ลองถามใจตัวเองดูนะครับว่าเรากำลังสร้างศัตรูหรือกำลังแผ่เมตตาให้กับคนรอบข้างอยู่เริ่มต้นง่ายๆด้วยการมีสติให้อภัยและพูดคุยด้วยความเมตตาแล้วปาฏิหาริย์ดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนครับสติปัฏฐาน 4 ปิดตายอบายภูมิกฎแห่งกรรมที่หมอผียังต้องยอมจำนนเคยสงสัยไหมครับว่าบาปบุญมีจริงหรือเปล่านรกสวรรค์หน้าตาเป็นยังไงยมบาลมีสมุดจดความผิดของเราจริงไหมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างน่าขนลุกครับท่านบอกว่ายมบาลไม่ต้องมีหรอกครับแต่จิตหรืออารมณ์ของเรานี่แหละคือสมุดบันทึกชั้นดีมันจดทุกกระเบียดนิ้วทุกการกระทำพอเราตายไป
วิญญาณมันก็ขยายความจำเหล่านั้นออกมาเพื่อชดใช้กรรมสมัยที่หลวงพ่อจรัญอยู่วัดพรหมบุรีท่านเป็นหมอผีไล่ผีตัวยงเลยนะครับแต่เป็นหมอผีที่ไม่มีคาถาอาคมสักบทท่านใช้แค่ปากขมุบขมิบคำเนียนแล้วสาดน้ำมนต์โครมเข้าไปผีจริงผีปลอมร้องหลั่นหมดหลวงพ่อบอกว่าพวกผีเข้าเจ้าสิงเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับคือพวกไม่มีสติทั้งนั้นคนมีสติผีที่ไหนก็เข้าไม่ได้แต่มีเคสหนึ่งที่ทำเอาหลวงพ่อถึงกับอึ้งยายเผาแกเป็นหญิงไทยแท้ๆนุ่งโจงกระเบนอยู่ลพบุรีแต่จู่ๆแกดันพูดภาษาจีนไฟแลบหลวงพ่อต้องไปตามตาแปะเลี่ยงเกียกลุงเขยที่ไว้ผมเปียมาเป็นล่ามให้พอถามไปถามมาปรากฏว่าผีที่สิงยายเผาคือตาเล่งห้วยชายจีนที่ผูกคอตายตาเล่งห้วยเล่าผ่านร่างยายเผาว่าแกไม่ได้ไปผุดไปเกิดแต่ติดอยู่ในภพภูมิที่ต้องขุดดินถมถนนทั้งวันทั้งคืนถ้าไม่ทำก็โดนเฆี่ยนตีแถมเพื่อนร่วมชะตากรรมของแกคือสมภารหมดอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางที่ผูกคอตายหนีอายเพราะโดนมัคคทายกโกงเงินวัดไปเมื่อ 50-60 ปีก่อนคิดดูสิครับขนาดเป็นถึงเจ้าอาวาสแต่ตายไปด้วยอารมณ์เศร้าหมองแถมไม่เคยเจริญกรรมฐานก็ยังต้องมาเป็นผีขุดถนนรับกรรมอยู่เลยตาเล่งห้วยฝากบอกหลานสาวชื่อเจียว่าไม่ต้องทำบุญตักบาตรกรวดน้ำไปให้นะทำไปอัวก็ไม่ได้รับอัวต้องไปเย้เศษขยะหนอนขึ้นกินประทังชีวิตตาเล่งห้วยบอกต่อว่าสมภารหมดฝากบอกมาว่าถ้าอยากทำบุญให้ถึงผีที่ฆ่าตัวตายลูกหลานต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้นผีถึงจะได้รับบุญหลวงพ่อจรัญเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ๊เจียแต่โดนเจ๊เจียด่ากลับมาหาว่าบ้าบอคอแตกซะงั้นส่วนสาเหตุที่ตาเล่งห้วยสิงยายเผาได้ก็เพราะวันนั้นเป็นวันโกนนรกให้ผีหยุดงานพักแกเลยกระโดดขึ้นเรือยายเผาที่มาจอดตรงจุดที่แกผูกคอตายพอดีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการฆ่าตัวตายไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรคือบาปมหันต์และที่สำคัญการเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือบุญใหญ่ที่สุดที่สามารถส่งถึงวิญญาณบาปหนาเหล่านี้ได้ครับหลวงพ่อจรัญอธิบายต่อว่าอารมณ์ก่อนตายเป็นตัวกำหนดภพภูมิครับถ้าตายตอนจิตมีความโลภหรือโลภะเกิดเป็นเปรตถ้าตายตอนจิตมีความโกรธหรือโทสะเกิดในนรกถ้าตายตอนจิตมีความหลงหรือโมหะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าเราเจริญสติปัฏฐาน4มีสติรับรู้กายเวทนาจิตธรรมอยู่ตลอดเวลาพอมีความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นสติมันจะตามไปกำหนดและดับอารมณ์พวกนั้นทันทีนี่แหละครับคือการปิดตายอบายภูมิไม่ต้องตกนรกไม่ต้องเป็นเปรตไม่ต้องเป็นเดรัจฉานเริ่มต้นฝึกเจริญสติกันตั้งแต่วันนี้นะครับแค่กำหนดรู้ทุกลมหายใจทุกการเคลื่อนไหวเพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างเกราะป้องกันตัวเองปิดประตูอบายภูมิและเบิกทางสู่ความหลุดพ้นได้อย่างแน่นอนครับคู่มือรบกับกิเลสด้วยอาวุธที่ชื่อว่าสติปัฏฐาน 4ทุกวันนี้โลกเราหมุนเร็วมากนะครับเจอแต่เรื่องวุ่นวายเจอแต่คนสารพัดรูปแบบบางทีเราโกรธเราเศร้าเราหลงไปกับคำคนจนลืมไปว่าศูนย์บัญชาการที่แท้จริงของชีวิตมันอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละครับวันนี้ผมจะพาไปถอดรหัสลับของพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมนำมาย่อยให้พวกเราเข้าใจและเอาไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือสุดยอดวิชาสติปัฏฐาน 4ครับหลวงพ่อจรัญบอกว่า
วิชาสติปัฏฐาน 4ไม่ใช่วิชาที่เอาไว้ท่องจำเท่ๆหรือเอาไปอวดใครแต่เป็นเชิงปฏิบัติการที่ต้องลงมือทำใครที่เป็นผู้ปฏิบัติใหม่ทิ้งตำราวิชาการไปก่อนเลยครับทำตัวโง่ๆเข้าไว้แล้วก้มหน้าก้มตาฝึกตามนี้ ข้อ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือดูการกระทำของตัวเองง่ายๆเลยครับคือให้สติไปจับที่กายไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเหลียวซ้ายแลขวาให้รู้ตัวทั่วพร้อมอย่างการเดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอไม่ใช่เดินหลับตาหรือเดินเร็วๆนะครับต้องเดินให้ช้าที่สุดเพื่อดึงจิตที่มันไวปานวอกให้เชื่องลงครับการเดินจงกรมก็เหมือนการป้อนข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ในสมองเรานี่แหละครับทำบ่อยๆสติมันจะจำพอถึงเวลาคับขันเครื่องคอมพิวเตอร์มันจะตีคำตอบออกมาช่วยแก้ปัญหาให้เราเองครับข้อ 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานคือดูความรู้สึกร่างกายเรามันมีทั้งปวดเมื่อยสุขทุกข์ดีใจเสียใจพวกนี้คือเวทนาครับเวลาเกิดเวทนาให้เอาสติไปกดปุ่มกำหนดที่ลิ้นปี่เหนือสะดือขึ้นมาหน่อยครับแล้วสูดลมหายใจลึกๆถ้าเสียใจก็ปักจิตไว้ที่ลิ้นปี่แล้วกำหนดเสียใจหนอหนอหนอหรือถ้ากำลังเดินจงกรมแล้วปวดขาปวดคออย่าเพิ่งเดินต่อนะครับให้หยุดยืนแล้วกำหนดปวดหนอหนอหนอไม่ใช่กำหนดเพื่อให้มันหายปวดนะครับแต่กำหนดเพื่อฝึกสติให้ไปดูจิตว่ามันไปเกาะความปวดมากแค่ไหนพอสติตามทันปุ๊บความปวดมันจะซ่าแล้วหายวับไปกับตาเลยครับนี่แหละถึงจะเรียกว่าแยกรูปแยกนามได้ครับข้อ 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานคือดูความคิดหรืออารมณ์จิตคนเรามันเกิดได้6ทางครับคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเวลาตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงอย่าปล่อยให้มันพุ่งเข้าชนใจจนเกิดความโลภโกรธหลงให้ตั้งสติสกัดกั้นไว้เลยครับสมมุติมีคนมาด่าหูเราได้ยินเสียงให้กำหนดที่หูเลยว่าเสียงหนอหนอหนอพอมีสติปั๊บปัญญามันจะโผล่มาบอกทันทีว่าอ๋อเสียงเขาด่าเราแล้วตัวเราอยู่ที่ไหนล่ะตัวเราก็ไม่มีมันแค่สมมุติขึ้นมาพอคิดได้แบบนี้เสียงด่ามันก็วูบดับไปที่หูไม่ทะลุเข้ามาให้ใจเราต้องเศร้าหมองครับแล้วเวลาตาเห็นคนล่ะทำยังไงหลวงพ่อบอกว่าให้ส่งกระแสจิตหรือสติไปไว้ที่หน้าผากหรือระหว่างคิ้วหรือโหเง้งแล้วกำหนดเห็นหนอหนอหนอถ้าสมาธิดีเครื่องคอมพิวเตอร์จะตีตั๋วบอกเลยครับว่าคนที่เดินยิ้มแฉ่งเข้ามาเนี่ยคบได้หรือไม่ได้ครับสติมันจะสั่งให้เราระวังตัวทันทีไม่ใช่โง่ให้เขามาหลอกเอาเงินไปฟรีๆครับข้อ 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือดูว่าสิ่งที่เราทำมันดีหรือเลวข้อนี้คือการเอาสติปัญญามาตัดสินใจเราเองครับว่าสิ่งที่เราคิดเราพูดเราทำเนี่ยมันเป็นกุศลหรืออกุศลถ้าเรานั่งสมาธิแล้วเจริญรู้หนอรู้หนอหายใจลึกๆปัญญามันจะเกิดแล้วเราจะรู้ตัวเลยครับว่าที่เราไปด่าเขาไปโกรธเขาน่ะโกรธเขาทำไมตัวโกรธมันไม่ได้อยู่ที่เขาแต่มันอยู่ที่ใจเราต่างหากที่เก็บมันไว้พอเราเห็นอารมณ์ตัวเองแบบนี้เราก็จะเลิกสร้างปัญหาเลิกผูกใจเจ็บแล้วหันมาแก้ปัญหาด้วยปัญญาแทนครับหลวงพ่อจรัญย้ำทิ้งท้ายไว้แสบๆคันๆว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การมาหาความสุขสบายนะครับความสบายที่บ้านมันคือของปลอมที่คอยยั่วยุเราแต่ความทุกข์ความปวดเมื่อยความลำบากในห้องกรรมฐานนี่แหละครับคือของจริงที่จะสร้างปัญญาสร้างภูมิต้านทานให้เราออกไปสู้กับโลกแห่งความเป็นจริงได้ครับลองนำสติปัฏฐาน 4ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ
เดินให้มีสติ เวลามีอารมณ์มากระทบก็กำหนดสกัดไว้ที่ลิ้นปี่หน้าผากหรือหูรับรองว่าคอมพิวเตอร์ในหัวคุณจะตีคำตอบที่ถูกต้องออกมาช่วยคุณแก้ปัญหาในชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ กรรมฐานพลิกชะตา แก้กรรมหนี้เลือดหนี้แค้นทุกวันนี้มีแต่คนวิ่งหาหมอดูสะเดาะเคราะห์เสียเงินเสียทองกันไปไม่รู้เท่าไหร่แต่มีใครเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมหมอดูบางคนทายว่าดีแต่ชีวิตจริงกลับพังพินาศหรือบางคนบอกว่าดวงแย่สุดๆแต่กลับสอบติดได้เลื่อนขั้นซะงั้นหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมเคยให้คำตอบเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าดวงไม่ได้กำหนดเราแต่กรรมหรือการกระทำต่างหากที่กำหนดดวงแล้วถ้ากรรมเก่าที่เราทำมามันแย่ล่ะจะแก้ยังไงหลวงพ่อบอกว่าวิปัสสนากรรมฐานนี่แหละครับคือยาสูตรผีบอกที่แก้กรรมได้ชะงัดที่สุดทำไมการนั่งสมาธิหรือเจริญกรรมฐานถึงแก้กรรมได้เพราะเวลาที่เรานั่งสมาธิจนจิตนิ่งสิ่งแรกที่จะวิ่งเข้ามาหาเราคือเวทนาครับความเจ็บปวดปวดหลังปวดขาปวดท้องความทรมานเหล่านี้แหละครับคือเจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงหนี้หลวงพ่อเล่าถึงนักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่งมานั่งกรรมฐานแล้วปวดขาปวดจนทนไม่ไหวร้องไห้จะเลิกนั่งแต่อาจารย์ผู้คุมสอบอารมณ์บอกให้ทนปวดหนอปวดหนอปวดหนอกำหนดเข้าไปให้ลึกที่สุดพอถึงวันที่3จิตมันตีภาพขึ้นมาเลยครับเธอจำได้ว่าตอนเด็กๆเคยไปหักขาเขียดเล่นทั้งเป็นแถมยังเอาเกลือไปทาแผลมันอีกพอรู้ตัวปุ๊บเธอรีบกำหนดจิตแผ่เมตตาและขออโหสิกรรมให้เขียดตัวนั้นทันทีและปาฏิหาริย์ก็เกิดครับอาการปวดขาหายวับไปกับตาราวกับปลิดทิ้งหรืออย่างโยมผู้หญิงอายุ70กว่ามานั่งกรรมฐานแล้วปวดตาเหมือนมีไม้แหลมมาทิ่มแกนั่งทนปวดหนอปวดหนอจนภาพในอดีตโผล่ขึ้นมาแกเคยมาขโมยหน่อไม้ที่วัดนี้แล้วหน่อไหนที่แกเอาไม่ได้แกก็เอาไม้แหลมไปทิ่มให้มันเสียพอแกขออโหสิกรรมอาการปวดตาก็หายสนิทไปตลอดชีวิตเลยครับนี่แหละครับกรรมฐานแก้กรรมถ้าเรามีขันติความอดทนสู้กับเวทนาไม่ยอมแพ้จิตเราจะคลายปมกรรมเก่าออกมาให้เราเห็นเพื่อให้เราได้ขออโหสิกรรมอย่างถูกจุดแล้วเรื่องของกรรมที่ทำกับคนล่ะแก้ได้ไหมหลวงพ่อเล่าถึงนายทหารยศร้อยโทคนหนึ่งมาบวชที่วัดเมื่อปี 2500 แกเป็นเสือผู้หญิงตัวยงฟันแล้วทิ้งไม่สนหน้าอินหน้าพรหมหลวงพ่อเตือนว่าศึกไปแล้วอย่าไปยุ่งกับลูกเมียเขานะบาปกรรมมันมีจริงเดี๋ยวมีลูกสาวแล้วจะรู้สึกแต่ผู้หมวดไม่เชื่อครับหัวเราะเยาะหาว่านรกสวรรค์ไม่มีจริงแถมบอกว่ามีลูกสาวมาแล้ว2 คนไม่เห็นเป็นอะไรเลยเวลาผ่านไป10 ปีผู้หมวดเลื่อนยศเป็นพันเอกพิเศษมีลูกสาวเพิ่มอีก1 คนเป็น3 คนแล้วกฎแห่งกรรมก็ทำงานครับลูกสาวทั้ง3 คนเรียนจบม.6 แล้วใจแตกหนีออกจากบ้านไปเป็นนักร้องตามโรงแรมทำตัวเหลวแหลกทำเรื่องเสื่อมเสียให้วงตระกูลพันเอกพิเศษคนนี้ตามไปด่าไปเตะลูกสาวยิ่งทำลูกก็ยิ่งหนีและตะเลิดเปิดเปิงไปใหญ่สุดท้ายพันเอกพิเศษกับภรรยาต้องบากหน้ากลับมาร้องไห้กับหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อสั่งคำเดียวเลยครับลาพักร้อนมาทั้งผัวทั้งเมียมานั่งเจริญกรรมฐาน7 วันแผ่เมตตาและอโหสิกรรมให้ลูกห้ามด่าลูกอีกเด็ดขาด2 ผัวเมียกัดฟันทนทำตามและปาฏิหาริย์แห่งกรรมฐานก็แผลงฤทธิ์อีกครั้งครับลูกสาวที่หนีไปทยอยกันกลับมาบ้านทีละคน
พ่อแม่ไม่ด่า ไม่ตี สุดท้ายลูกสาวทั้ง3 คนกลับใจไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงจนจบปริญญาตรี ได้ทำงานดีๆ และกลับมาร่วมบวชชีปรามัญปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันด้วยครับ พี่น้องครับ เห็นหรือยังครับว่า วิปัสสนากรรมฐานไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาเอาบุญเฉยๆ แต่มันคือการติดอาวุธให้สติปัญญาเพื่อสู้กับกิเลสและเจ้ากรรมในเวรในใจเราเองนี่แหละครับ หมอดูที่แม่นที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตัวเราเองตอนที่จิตสงบเป็นสมาธินี่แหละครับ ถ้าเรารู้จักฝืนใจทนต่อความเจ็บปวดคือเวทนาและหมั่นแผ่เมตตาขออโหสิกรรมไม่ว่าหนี้กรรมจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเราก็สามารถปลดล็อกและพลิกชะตาชีวิตให้กลับมาสว่างไสวได้ในชาตินี้อย่างแน่นอนครับ